หินนะครับองค์ท่านจะได้เป็นตัวแทนในการทำวัดสวดมนต์นะฮะทำวัดสวดมนต์เจริญจิตตภาวนานะครับเจริญจิตตภาวนาตั้งพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รับฟังผ่านทางสถานีวิทยุก็สามารถที่จะร่วมกันในการทำวัดสวดมนต์พร้อมกันได้นะครับพอช่วงเวลาประมาณสักเอาฤกษ์เอาชัยคงประมาณสักตี 5 9 นาทีนะครับลงท้ายเลข9นะครับบางทีอาจจะเป็นตี 5 9 นาทีตี 5 19 นาทีตี 5 29 นาทีนะครับแล้วแต่ความสะดวกนะครับเราจะได้ประกอบพิธีกรรมในการเบิกเนตรนะครับเดี๋ยวเจ๊จะมาอยู่อย่างงานเจ๊สีจะมาอยู่ต้องทำวัดเจ้ากันอาจารย์ทำวัดเจ้าเลยอยากนำทำวัดเจ้าฮัลโหลทดสอบ
ขอเชิญทุกท่านร่วมสวดมนต์ทำวัดเช้าร่วมกันเนาะโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยาสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสกการะหิยะทาระหังอโรปิเตหิอาภิปุชยามะสาธุโนพันเตยะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิอันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมาสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาโยหิมังโลกังสเทวกังสมาระกังสพรหมกังสัสสมานะพรหมณิงปัจฉักสเทวมนุสสังสยังอภิญญาสัจจิกาตวะภเวเทสิโยธัมมังเทเสสิอาทิกัลยาณังมัจเจกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังสัทธังสัพยัญชนะเกวรปาริปุณังปาริสุทธังพระมจริยังปกาเสสิตัมหังภะคะวันตังอภิปูชยามิตัมหังภะคะวันตังศิรสานะมามิธรรมยังธรรมาทิกิติงกโรมาเสโยโสสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตัง
เวทิตาโพวินโยหิตามหังธัมมังอภิปุชยามิตามหังธัมมังศิลาสานามามิธรรมยังสังฆาทิกิติงกโรมาเสโยโสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอโชปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุกะนิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชาริการณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกัสสะตามหังสังฆังอภิปุชยามิตามหังสังฆังศิลาสานามามิธรรมยังอุทิศนาทิทาอธิจัตตังปฏิสังขารปฏิสังขายโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายานามาดายานามันนายานาวิโภสนายายาวาเทวาอิมาสากายาสาธิติยายาปนายาวิหิงสุปาราติยาพรหมจริยานุขหายาอิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินวันจะเวทานังนาอุปาเทสามิยาตราจะเมภเวสติอานาวัชตาจัพพาสุริหาโรจาติปฏิสังขายโยนิโสตาปาตังปฏิเสวามิยาวาเทวาปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะดังสามากาสาวาตาตาปะสิริงสาปะสัมภาสานังปฏิฆาตายะยาวาเทวาหิยายาปนายาวิหิงสุปาราติยาภามาจาริยานุขหายาอิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปาเทสามิยาตาราจะเมภวิสติอนาวาจตาจะพาสุวิหารโรจาติปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายะอุณหัสสะปฏิฆาตายะทังสมากาสวาตาตปะสิริงตปะสัมภาสานังปฏิฆาตายะยาวาเทวาอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสันลานารามทังปฏิสังขายโยนิโสกิลานาปัจจยะเปสัชฌปริคารังปฏิเสวามิ
ยาวะเทวะอุปันนานังไวยาภาธิกานังเวทนานังปฏิฆาตายะอาภยาปัชชาปรมาตายาติ ยาเทวตาสันติวิหาร ละวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตายิงตายิงตาธรรมทานเนนะภวันตุปุชิตาโสทิงกโรนเตทาวิหารมันทะเลเทลาจะมัชฌานวกาจะพิกโวสาลามิกาทานาปฏิอุปัสสกาขามาจะเทสานิขามาจะอิสราสัพพานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชาราภูชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจจเตสัพเพปิทุกขสักการโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธลาจะภูคลาสังโฆโหนตุสมะโกวะอัฏฐายาจะหิตายาจะอัมเหลัคขตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุทิงสัมปาหุนายามะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทารังภเวชันโตกาเลเทโวภวัสสตุวุธิ ภาวายา สัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตราชังนิจังละคันติพุทธกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปัจจังละคันตุสัพพะทา ขอเชิญนั่งเจริญจิตภาวนา
พอสมควรแก่เวลาสัพพิสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวราจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพพยาปัชชาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานิฆาจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปาริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดครับก็ขอถวายความเคารพนะครับกราบถวายความเคารพแด่ท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจท่านเจ้าอาวาสวัดป่าหินนะครับพระเถรานุเถระทุกรูปครับเวลาที่เราจะเบิกเนตรก็คงประมาณสัก5-9 นาทีนะครับซึ่งผมจะบอกลำดับขั้นตอนนะครับที่จะเบิกเนตรนะครับคณะที่เราจะเบิกเนตรนะครับจะมีการจุดเทียน16 เล่มนะครับเปรียบเหมือนโสรสยานนะครับยาน16นะครับที่พระพุทธเจ้าได้บรรลุนะครับนับตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณนะครับไปจนถึงปฏิฆหายานนะครับจึงยาน16นะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วจุดเทียนเรียบร้อยแล้วนะครับ16 เล่มท่านอาจารย์เจ้าวาดนะครับท่านก็จะได้ขึ้นไปเอาผ้าขาวออกนะครับพอเอาผ้าขาวออกเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาเทียนนะครับที่ติดตาพระเจ้านะครับติดตาพระเจ้าออกท่านอาจารย์ท่านก็จะบริกรรมคาถาไปตุยกับกระจกเพื่อส่องพระพักตร์นะครับอาจารย์ก็จะเอากระจกนั้นอาจารย์เจ้าวาดก็จะเอากระจกนั้นส่องในต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธรูปพอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการก่อจุดแต่ว่าพระพักตร์ในพุทธรูปนั้นก็จะจุดเทียนนะครับเทียน3 เล่มนะครับเพื่อเป็นการส่องแล้วก็แกว่งส่องหน้าพระเจ้านะครับ3 รอบนะครับจากนั้นก็จะหันกระจกนะครับแกว่งเสร็จเรียบร้อยก็จะหันกระจกออกทางนอกนะครับครั้งแรกก็แกว่งเข้าไปทางในก่อนแล้วก็แกว่งออกทางนอกนะครับพอเสร็จพิธีแล้วก็จะเป็นการเสร็จพิธีนะครับไข่ตาพระเจ้านะครับเป็นอันเสร็จพิธีคณะที่ไข่ตานั้นก็จะมีการตีลั่นคล้องนะครับลั่นเพื่อที่จะให้เป็นพรหมเทพเทวดาได้รับหูรับทราบครับอันนี้เขาก็รอเวลานะครับรอเวลารอฤกษ์รอยามอันนี้ก็บอกกำหนดการคร่าวๆก่อนนะครับซึ่งท่านอาจารย์ตะวันก็เตรียมไว้ตัวเนอะ16 เล่มนะครับเอาวางใส่โต๊ะไว้นะครับที่หน้าพระอุโบสถนะครับเขาคงเอามาจิส่องหน้าในอุโบสถนี้แล้วนะครับเอาไว้หน้าเพราะว่าควันเทียนจะอันนี้นะครับอันนี้พ่ออาจารย์วิญญาณ7 สีก็มาแล้วนะวิญญาณ7 สีก็มาแล้วนะครับเอาแถวเนี้ยครับเอาแถวเนี้ยพี่หนานเอาแถวเนี้ยครับเอาแถวเนี้ยนะครับได้ร่วมกันจุดเทียนนะครับ16 คนนะครับเทียบเหมือนกับยานนะครับก็คือยานของที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงได้บรรลุนะครับนับตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณนะครับถ้า
49เนาะเอาสัก45 9 นาทีได้ดีกะเจ้าบอก49กะเอาเจ้าเลยอีก45 9เนาะ5 โมง 9 นาทีดีกว่าเพราะว่ามันมีที่วัดอื่นละต้องเปิดทุกองค์อ่ะเวลาเอาไข่ตาพระเจ้าก็เปิดทุกองค์นี่ที่จริงก็ต้องเปิดทั้งหมดนั่นแหละแต่องค์ประธานอาจารย์ไม่ได้เปิดครับก็กราบไหว้สาเมตตาปรมีธรรมในท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจกับท่านเจ้าอารามอธิปติของวัดฝ่ายหินนะครับพร้อมกับด้วยพระเถรานุเถระครูบาสังฆสามเณรทุกๆรูปกับเจริญสุขสวัสดีกับบรรดาพี่น้องคณะสัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่านนะครับที่ได้ตื่นเจ้ามาในวันนี้โดยหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานทรงเป็นกับพุทธะกับผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเวลา5:09 นาทีนะครับเราจะได้ทำพิธีนะครับไข่ตาพระเจ้าหรือว่าสวดเบิกเนตรนะครับการสวดเบิกเนตรนั้นเป็นภาษาที่ยากกว่าการสวดมนต์ต่ำเนื่องจากว่านะครับมันไม่ได้ล่ำว่านะครับดูครับในปักกระตืนที่ครูบาอาจารย์ได้แปลงขึ้นมาคำศัพท์นะครับในภาษาบาลีเนี่ยจะยากกว่าการสวดมนต์ต่ำการสวดมนต์ต่ำเพียงแต่ว่าเรานำบทคัดนะครับที่อยู่ตั้งหน้ามาใส่ตัวนะครับแล้วก็มาย่อบัตัดไปไหนนะครับแต่การสวดไข่ตาพระเจ้านั้นนะครับมันเป็นสิ่งที่ไข่ตาเมื่อใดถึงจะได้มาสวดนะครับเพราะว่าสวดมนต์ต่ำเนี่ยเขาก็สวดกันเป็นประจำอยู่แล้วเพียงแต่ว่าสวดบ่เสี่ยงนะครับดังนั้นถือว่าเป็นโอกาสพิเศษนะครับวันนี้ท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจไปมากู้ตี้กู้ตางนะครับท่านอาจารย์เรียวนะครับพี่น้องฟังรายการเพื่อนนี่แต่ก่อนเดอะเฮียนนะครับผมนี่ติดงอมแงมเลยครับ4 ทุ่มแล้วเสาะไหลหานะครับวันใดที่สมัยนั้นเพื่อนเป็นคฤหัสถ์อยู่นะครับเป็นจัดรายการนะครับวันใดเพื่อนประมาณเนี่ยง่อมหาครับในช่วงเป็นทุเจ้าก็ยังรับฟังกันอยู่นะครับมีโอกาสดีเป็นพิเศษท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรก็ว่านี่เป็นครั้งแรกที่เป็นเจ้าอาวาสมาได้จัดงานอบรมสมโภชพุทธาภิเษกไข่ตาพระเจ้าเสกซ่อมย้อมยศเรียบร้อยแล้ววันนี้เราจะได้ยอยื่นถวายเนอะนะครับเวลา9 โมงป่ายนะครับหลังจากที่แห่ครูบาจากวัดสวนดอกขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ทำพิธีนะครับก็เรียกว่ามอบตาตั้งสมณศักดิ์ก็เรียกว่าพระครูฐานานุกรมท่านพระคุณเจ้า2 รูปด้วยกันนะครับวันนี้เขาจะได้แสดงมุทิตาสักการะจิตเสร็จสับเรียบร้อยก็ถือโอกาสนะครับได้ทำพิธีทักษิณานุปทานถวายแด่บุรพาจารย์อดีตเจ้าอาวาสผู้มีคุณูปการต่อวัดเสาหินอันมีครูบาโสภาหรือว่าพระอภัยสารทะสังฆปาโมกข์ของจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นตลอดถึงคณะศรัทธานะครับที่มีคุณูปการที่บำรุงนะครับดูแลวัดฝ่ายหินมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันผู้ได้ล่วงลับดับขันไปเราลำลึกนึกถึงคุณงามความดีปรมีธรรมของท่านเขาเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นแสดงความกตัญญูกตเวทีนะครับทำพิธีทักษิณานุปทานไปตัวยกับ
ได้หลายอย่างเนอนะครับวันนี้พระสงฆ์เจ้าในชุดที่สองต่อจากที่เราได้ไข่ตาพระเจ้าการไข่ตาพระเจ้านั้นสิ่งที่นะครับเสร็จต่อจากนั้นก็คือก่อนที่เราจะได้ถวายจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ์องค์เจ้าจะได้มีการเวนเข้ามัทุปายาตนะครับ49โกฏากหรือว่า49ก้อนตามแบบเบ้าโบราณที่เราได้ประพฤติปฏิบัติกันมาตลอดเวลาเราไข่ตาพระเจ้าเสร็จแล้วก่อนจะได้ถวายจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ์เจ้าเขาจะได้เวนนะครับกรรมเข้ามัทุปายาต49โกฏากที่บรรดาพี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมใจกันกวนเข้าทิพย์ตั้งแต่ตู้เจ้าเพิ่นสวดมนต์ปั่นนะครับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเตรียมเนอะเดี๋ยวครับเดี๋ยวสับเสร็จสับเรียบร้อยแล้วหลังจากที่พระคุณเจ้าไข่ตาอย่างเรียบร้อยแล้วเขาก็จะได้ยกนะครับเข้า49โกฏากมาขึ้นมาเอามาไว้บนนี้ก่อนแล้วก็ช่วยกันยอเนอะนะครับเวลาพ่ออาจารย์เพิ่นนะครับได้กล่าวคำยงเนาะนะครับเข้าบิณฑบาตหรือว่าเข้ามัทุปายาต49โกฏากเนี่ยนะครับจะเป็นบุญเป็นกุศลเพราะว่ากรรมเวรในห้านะครับมันจะเป็นการแตนนะครับแตนทั้งหมดนะครับมันจะมีกรรมเวรของมันอยู่ครับคือกับเทวบุตรเทวดาเสื้อวัดเสื้อวานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ได้ปกปักอารักขาและประดิษฐานฐานันตระอันวิเศษของวัดฝ่ายหินแห่งนี้นะครับเราจะได้อัญเชิญมาปัตตาอนุโมทนารับทราบนะครับในส่วนบุญส่วนกุศลทั้งหลายนะครับวันนี้ท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจบอกว่าเราจะบัดใจนะครับหมายถึงว่าเราจะขอใจพระเนนที่อยู่ในวัดเพราะว่าถ้าอยู่ตั้งรูปเนี่ยเป็นการรบกวนท่านพระคุณเจ้าครับเวลาครูบาอาจารย์นะครับที่อยู่ตั้งรูปนี่จะมาก็ลำบากเราตื่นต้องตีสี่ตีห้านะครับเขาก็เอาพระเนนบุคลากรที่อยู่ในวัดของเขาเนี่ยครับได้มาสวดไข่ตาพระเจ้าแตนนะครับกับเดียวสกรรมเนอร์นะครับจะได้เรียนเชิญนะครับท่านผู้มีเกียรติจำนวน9ท่านเนอร์จะมามีการจุดเทียนหน้าพระเจ้าแล้วครับมันเป็นพิธีต่อเนื่องการเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันเสร็จแล้วนะครับนั่งสมาธิแผ่เมตตาภาวนาเสร็จแล้วกับแม่พัฒนันเนี่ยไปคู่กันเลยนะครับคุณที่มาจากกรุงเทพก็ไปพร้อมกันครับให้จุดได้ทุกคนเนี่ยที่อยู่ข้างบนเนี่ยนะครับให้มีส่วนร่วมเสร็จแล้วก็จะอาราธนาพระปริตนะครับพระสงฆ์ก็จะได้สวดนะครับไข่ตาพระเจ้ากับไข่ตาพระเจ้าเสร็จสับเรียบร้อยถึงบทอวิชชาปฏิจจสมุปบาทท่านพระครูสมุวิสุวัตรกับทีมงานจะได้ขึ้นไปไข่ตาไปเปิดนะครับผ้าขาวตั้งบนก่อนแล้วก็ก้อยแกะเอาขี้ผึ้งเกียมมาอย่างเรียบร้อยครับเว้นเกาะแล้วก็หางนกยุงพัดหางนกยุงเตรียมให้เรียบร้อยครับถึงบทอวิชชาหรือว่าอเนกชาติสังสารังเนี่ยเราก็จะขึ้นไปเลยนะครับอันนี้คือเป็นบทที่ไข่ตาพระเจ้านะครับมีท่านอาจารย์มหาสมชาติก็เตรียมปากกระตือนเปิดไว้เห็นเนอะมันมีตอนนั้นค่อนข้างที่จะยุ่งยากถ้าสมัยบัดเดียวนี่สีน้ำเงินนั่นจะหาง่ายแต่อันนั้นมันรุ่นเก่ากึกมันเลยหายากหน่อย มันมีหลายลืบหลายจันนะพระดาเด้อแต่ถ้าเป็นรุ่นใหม่เนี่ยหาง่ายนะครับแต่มีกรรมผิดนะอย่างที่ผมชำระโดยตรวจสอบนี่กรรมผิดนะครับบางเตื้อมีแถวชื่อเทวทัตโตก็มีที่ไหนในโลกมันมีคำที่ไหนที่เทวทัตจะมาปรากฏอยู่ในบทสวดนะครับเพื่อนเป็นเรวัตโตนะครับแต่คนพิมพ์ไปพิมพ์เป็นเทวทัตโตตัวเจ้าก็สวดเทวทัตโตไปทวยนะครับดังนั้นเราต้องชำระนะครับต้องชำระนะครับ
ดังนั้นก็อันรุ่นสีน้ำเงินนั้นพอตัวเยอะนะครับถ้ามันเป็นเทวทัตโตก็เปลี่ยนเป็นเรวัตโตเหียนะครับเพราะว่าเพื่อนพิมพ์ผิดมันยากละเวลาออกมาเป็นเล่มแล้วจะมาแก้เพื่อนไปพิมพ์ใหม่มันก็ใช้เวลานะครับใช้ทุนทรัพย์ด้วยดังนั้นเขาแก้กันในตัวเนอนะครับท่านพระสงฆ์ข้าเจ้านะครับมันมีการพิมพ์ผิดอยู่ทางในนั่นตัวนะครับอันนี้ต้องฝากไว้เป็นวิทยาทานเนอนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเวลาแหมน้อยเดียวเนอะนะครับ4 โมงตี 4ครับ55 นาทีเรารอจนถึงตี 5 กับ 9 นาทีเพื่อความก้าวหน้าเพราะว่าเราไม่รบกวนพระสงฆ์องค์เจ้าจากด้านล่างนะครับอยู่ในนี่หมดเลยนะครับก็วัดฝ่ายหินเสร็จแล้วนะครับวันนี้จะถวายยาคูพระชกะหรือว่าข้าวต้มแด่พระสงฆ์องค์เจ้าอันมีท่านพระครูสมุวิสุวัตรเป็นต้นเป็นประธานนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็รอเวลาที่เราจะได้ไปแห่รูปปั้นนะครับรูปเหมือนเนาะอุบาเจ้าอภัยสารทะจากวัดสวนดอกมาเหมือนทุกปีนะครับเตรียมนะครับเตรียมอุปกรณ์เนอะปักกระตือนเนี่ยอันนี้หาง่ายแต่ระวังกำพิษอย่างเดียวนะครับพี่น้องที่มาจากกรุงเทพนะครับที่ของทางภาคกลางก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ของล้านนาไทยนี่จะละเอียดนะครับละเอียดเวลาเราถวายนี่นะครับเราถวายตั้งแต่พระพุทธนะครับตั้งแต่พระพุทธคนเมืองจะลืมพระพุทธไม่ได้เพราะพระพุทธหรือว่าพุทธเจ้านี่เป็นประธานแล้วก็พระธรรมด้วยนะครับเวลาเราถวายพระพุทธก็หมายถึงว่าเราได้ถวายพระพุทธและพระธรรมจากนั้นมาถึงจะถวายพระสงฆ์เริ่มตั้งแต่ที่เป็นประธานสงฆ์นะครับเสร็จแล้วล้านนาไทยนะครับเขาเรียกว่าปัญญาพิธาจารย์แต่ภาคกลางบอกว่าเป็นศาสนพิธีกรเป็นคนรับจ้างซึ่งไม่ใช่นะครับคนเมืองถือว่าปัญญาพิธาจารย์มัคคณายกหรือพ่ออาจารย์นี่นะครับก็เป็นผู้นำนะครับนำทางนำทานนะครับมีศักดิ์มีสิทธิ์เช่นเดียวกันกับพระสงฆ์นะครับเพียงแต่ว่าเป็นฝ่ายคฤหัสถ์เป็นผู้นะครับนำทางด้านทางจิตวิญญาณทางฝ่ายคฤหัสถ์เรียกว่าปัญญาพิธาจารย์ทางบ้านภาคเหนือเขาเรียกว่าหนานหรือว่าขนานนะครับภาษาทางภาคกลางเรียกว่าเป็นทิศนะครับคนได้บวชมาแล้วก็บรรพชาอุปสมบทเสร็จแล้วอย่างพ่อหนานทำนี่นะครับเรียกว่าพ่อหนานมัคคณายกถ้ารูปใดหรือว่าองค์คนใดนะครับที่เป็นเจ้าอาวาสอย่างสมมุตินะท่านพระครูสมุวิสุวัตรเนี่ยบุญผ้าเหลืองหมดแล้วก็สึกออกไปแล้วไปเป็นปู่จานเขาเรียกว่าปู่จานหลวงนี่หมายถึงว่าเป็นอดีตเจ้าอาวาสนะครับใครที่เคยเป็นเจ้าอาวาสมาก่อนอย่างผมเนี่ยเคยเป็นเจ้าอาวาสมาก่อนเขาเรียกว่าเป็นปู่จานหลวงหมายถึงว่าเคยเป็นตู้เจ้าเป็นเจ้าอาวาสมาก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นความละเอียดละเมียดละไมนะครับของล้านนาไทยนะครับซึ่งเรามีตั้งแต่พระพุทธไปจนถึงพ่ออาจารย์นะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะพ่ออาจารย์เลียวนะครับเอา5:09 นาทีนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีก10 นาที10 นาทีพอดีนะครับเดี๋ยวหลวงพี่เลียวจะกำกับอยู่ทางโน้นนะครับทุกคนที่นั่งอยู่ในนี้นะครับลุกไปทุกคนเลยนะถ้าเป็นคู่ก็ได้ก็เป็นคู่คุณพนิตาอย่าเพิ่งหลับนะแล้วไปเป็นคู่นะครับถึงแม้นะครับถ้าเราไปได้16เนี่ยถ้าไปเป็นคู่นะเป็น32เลยเป็นทวีคูณนะครับดังนั้นนี่ทุกคนมีส่วนร่วมนะครับเมื่อคืนนี้บรรยากาศข้างในนี่ก็โอเคแล้วครับแต่ข้างนอกนี่โอ้โหไปข้างล่างนี่ทุกคนนั่งสมาธิตามที่หลวงพี่เดียวได้แนะนำนะครับนั่งจิตสมาธิพร้อมกับพระเกจิอาจารย์อันมีหลวงพ่อทองใบนี่อายุ
95 ปีท่านเป็นมาหมดนะครับ องค์ที่นั่งรูปแรกตรงนั้นนะครับเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนเป็นนักเลงก็เป็นมาแล้วเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ท่านเผชิญมาหมดแล้วนะครับมาจนถึงวันนี้เป็นพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเพราะรู้แล้วว่านะครับความสุขในโลกีมีได้ชั่วคราวความสุขอันยืนยาวต้องเข้าหาธรรมนะครับพระคุณเจ้านะครับรู้หมดแล้วทางโลกเบื่อทางโลกแล้วก็มาบวชนะครับเป็นพระสงฆ์นะครับพรรษาอาจจะไม่เท่ากับครูบาสองเมืองครูบาสองเมืองถึงแม้จะอายุ92แต่พรรษามากกว่าพระนี่เขานับที่พรรษานะครับทั้งงานธรรมดาเนี่ยแต่ถ้าเป็นงานราชการเป็นงานหลวงจะนับวุฒิหมายถึงว่าตำแหน่งนะครับมีพัดยศแต่ลำดับไปนะครับพระที่อ่อนกว่าอาจจะต้องไปนั่งข้างบนพระที่แก่กว่าแก่พรรษากว่าอยู่ที่ตาลปัดนะครับอยู่ที่ยศและตำแหน่งอันนี้ก็เป็นงานหลวงงานราชการก็จะจัดตามลำดับอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้างานราชทั่วไปเรานับถือพรรษาคนที่แก่กว่าแต่มาบวชทีหลังต้องทำความเคารพนะครับพระที่นะครับมีพรรษามากกว่าก็เหมือนกับภิกษุณีถึงแม้จะมีศีลมากกว่าแต่ว่าพระที่บวชในวันเดียวก็ต้องมากราบพระภิกษุณีจะบวชมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ครับพระที่บวชมาในวันแรกภิกษุณีต้องมากราบอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้อบังคับ8ประการที่พุทธเจ้าได้บัญญัติไว้เลยนะครับดังนั้นภิกษุณีบ้านเราเนี่ยครับในเมืองไทยเรายังไม่ได้บวชให้ต้องไปบวชด้านนอกเมืองนอกมาแล้วก็มาปฏิบัตินะครับที่เมืองไทยนี่ก็ไม่มีปัญหานะครับตอนนี้เริ่มจะได้เวลานะครับอีก7นาทีนะอาจารย์เลียวเนาะ7นาทีนะครับตอนนี้5:05กับ2นาทีครับปีกองของวงของยะไปเรื่อยๆก่อนได้นะครับหลังจากที่ท่านพระคุณเจ้านะครับได้สวดแล้วหมู่เขาก็ยุติเนอะนะครับในการอู้กันจ๋าที่มันเกิดสมาธิเวลาเราฟังสวดถึงแม้เราจะแปลไม่ได้แต่การสวดทำให้เกิดสมาธินะครับทำให้เกิดสมาธิฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกับค้างคาวที่อยู่บนเพดานฟังพระสวดนะครับล่วงลงมาตายเกิดบนสวรรค์เลยนะครับเพราะว่าจิตเป็นสมาธินะครับในการว่าจิตเตอสังคิริเถสุขติปฏิกังขานะครับเมื่อจิตเหมือนที่อาจารย์ทำว่าไว้ครับเมื่อจิตไม่เศร้าหมองจำหวังสุขติเป็นที่หวังเป็นที่ไปนะครับดังนั้นก็ถือเป็นโอกาสดีครับวัดฝายหินภายใต้ร่มบารมีของท่านเจ้าวาดรูปปัจจุบันคือท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจนะครับต้องขอประทานอภัยที่อาจจะไม่ได้เอ่ยนามนะครับทุกท่านนะครับแต่ว่าเรียนเชิญทุกคนทุกท่านออกไปทางด้านนอกนะครับถึงเวลา5:09 นาทีนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีก5 นาทีนะครับอีก5 นาทีครับเหลือเวลาอีก5 นาทีนะครับกับรออีกสักครู่หนึ่งครับกับบุญเป็นชื่อความดีแห่งชีวิตบุญคือจิตน้อมไปในกุศลบุญคือความหลั่งไหลในใจตนบุญคือผลกรรมดีที่ทำมาบุญนะครับเป็นแหล่งความหวังพลังจิตบุญคือมิตรเคียงคู่สู่ภพหน้าบุญคือแหล่งความสุขทุกเวลาบุญคือค่าประทับใจกำไรตนนะครับเพราะฉะนั้นสุโขปุญญัสสะอุจโยการสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับก็จะได้เวลาพระคุณเจ้าก็เตรียมนะครับพักกระตือนเอาไว้เลยนะครับหลังจากที่นะครับญาติโยมได้จุดเทียนโสรสยาน16 เล่ม
16 ท่านอาจจะมากกว่านั้นนะครับพ่ออาจารย์ก็จะได้อาราธนาพระปริตรก่อนนะครับแล้วก็พระพุทธเจ้าก็จะได้นะครับสวดเลยครับไม่ต้องขัดสักเคนะครับเพียงแต่ขออาราธนาพระปริตรเสร็จแล้วก็สวดไขตาพระเจ้าตามบทนะครับที่อยู่ในปักกะตืนครับปักกะตืนก็คือตำรานะครับภาษาพื้นเมืองเรียกว่าปักกะตืนนะครับก็คือตำรานะครับที่ครูบาอาจารย์นะครับผ่านมาหลายรุ่นนะครับได้จารณัยเอาไว้นะครับท่านมีความวิริยะอุตสาหะเมื่อก่อนนะครับมันไม่มีเทคโนโลยีนะครับเหมือนกับสมัยนี้ต้องเขียนต้องจานเอาไว้นะครับเป็นภาษาพื้นเมืองบ้างเป็นภาษาไทยบ้างนะครับเป็นความภาคเพียรพยายามแต่ในสมัยที่เทคโนโลยีทันสมัยนะครับก็ง่ายขึ้นแก่การพกพาเมื่อก่อนนี้เล่มใหญ่ๆนะครับขนาดนี้เลยนะฮะก็เรียกเป็นปั๊บสาใหญ่ๆเลยครับเหมือนกับที่ท่านพระคุณเจ้านำมาสวดนะครับสวดเบิกเมื่อคืนเนี่ยครับเป็นปั๊บใหญ่ๆเป็นปั๊บต้นนะครับแต่ตอนนี้นี่เป็นปั๊บเล็กๆครับสามารถพกพาใส่ย่ามได้นะครับพกพาใส่ย่ามได้ครับตอนนี้เหลือเวลาอีก3 นาทีนะครับเพราะฉะนั้น3 นาทีนะครับเรียนเชิญทุกคนทุกท่านที่อยู่หน้าที่นี้นะครับเรียนเชิญด้านนอกเลยครับเรียนเชิญเลยครับเรียนเชิญด้านนอกเลยครับไปเตรียมตัวด้านนอกเลยครับเรียนเชิญครับครับเรียนเชิญเลยนะครับไปเข้าแถวกันเพื่อที่จะจุดเทียนโสรสยานนะครับเวลาปุ๊บนี่นะครับเราจะได้เริ่มเลยนะครับตอนนี้เลยอีก2 นาทีครับเวลาที่เราเตรียมตัวนะพอดีเลยนะครับให้ได้จุดนะครับอย่างน้อยได้มีส่วนร่วมในการประคองกันถือแขนถือจับมืออะไรกันก็ได้นะครับเรียนเชิญเลยครับนะครับเรียนเชิญเลยครับกลับไปเข้าแถวด้านหน้านะครับด้านหน้าหันหน้ามาทางเทียนนะครับอย่าหันหลังให้เทียนนะหันหน้ามาทางเทียนนะครับตอนนี้เหลือเวลาอีก1 นาทีกว่านะครับถึงนาทีกว่านะครับตามกรีนิชมินไทม์นะครับเวลามาตรฐานโลกพอดีนะครับเหลือเวลาอีก1 นาทีนะครับเหลือเวลาอีก1 นาทีพนักงานเทียนชนวนจุดได้เลยนะครับพนักงานเทียนชนวนจุดที่พนักงานเทียนชนวนก่อนแล้วค่อยมอบตั้งแต่เล่มแรกนะครับเล่มแรกแล้วก็เวียนมาซ้ายขวานะครับเล่มแรกเล่มกลางสุดซ้ายขวาจนหมดทั้ง16 เล่มนะครับตอนนี้ได้เวลาแล้วครับขอเรียนเชิญเลยนะครับได้จุดเทียนโสรสยานณบัดนี้พวกเราที่อยู่ด้านล่างเอาข้างบนนะครับข้างบนสุดครับข้างบนสุดเลยครับแล้วก็เลียงมาซ้ายขวานะครับสลับกันอธิษฐานเลยนะครับนี่นะครับซ้ายขวาลงมาเลยนะครับประคองกันนะครับพนิตาครับเสร็จแล้วก็เรียนเชิญกลับมานั่งที่รับรองเลยนะครับครับจะเย็นๆเด้อเอาจนครบ16 เล่มนะครับกับตอนนี้ใกล้จะจบแล้วนะครับสำหรับเทียนโสรสยานพบให้ครบ16 เล่มนะครับตั้งจิตอธิษฐานคือพร้อมกันเทนเนอร์นะครับท่านที่อยู่ด้านล่างไม่ได้ขึ้นมาก็ตั้งจิตอธิษฐานพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับเปิดเครื่องรับฟังนะครับ 104.50 เมกะเฮิรตซ์วัดฝ่ายหินนะครับตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกับท่านที่อยู่ณที่นี้นะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
ปรากฏทั้งภาพได้ยินทั้งเสียงนะครับไปทั่วโลกเลยนะครับ วัดฝายหินนะครับ อย่างที่ท่านอาจารย์เรียวบอกว่าไม่ใช่วัดเที่ยวแต่เป็นวัดปฏิบัติครับเป็นวัดปฏิบัติเป็นวัดที่ไม่สะสมสิ่งเดียวที่สะสมไว้ก็คือการสะสมบุญนะครับพวกเราจึงมีแต่ทุนที่เป็นบุญนะครับถึงเวลานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวาฟ้าดินก็รู้เห็นและเป็นใจทุกสิ่งทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไม่มีอุปสรรคใดๆมากั้นขวางบุญของพวกเรานะครับเขียนพระเจ้าเขียนพระเจ้าให้มันสองเรื่องรู้อ่ะเขียนรู้อ่ะถ้าครบแล้วส่งสัญญาณให้ด้วยนะครับนี่เป็นความปลื้มปิตินะครับของนักบุญทั้งหลายนะครับไม่ได้มีทุกวัดไม่ได้มีทุกวันไม่ได้มีทุกปีนะครับท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตก็เป็นเจ้าวาดมา 2-3 ปีแล้วนะครับเพิ่งจะได้ทำนี่แหละครับขอบพระคุณทุกท่านครับกลับมานั่งที่รับรองเดิมนะครับจากนี้ไปจะได้อาราธนาพระปริตรนะครับเพื่อพระคุณเจ้าจะได้สวดไขตาเบิกเนตรพระเจ้าณบัดนี้วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะปริตังพรูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายะปริตังพรูทะมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายะปริตังพรูทะมังคลังนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตุติยัมปิสังสารนังกัจจามิตาติยัมปิพุทธังสารนังกัจจามิตาติยัมปิธัมมังสารนังกัจจามิตาติยัมปิสังฆังสารนังกัจจามินะโมเมสัพพะพุทธานังสวัสดิสักการโลโลตังอังคาโรมหาวิโรเมตังคาโรมหายาสุสารนังคาโรโลกาหิโตติปังคาโรจุตินทาโรโกทัญโยชันนาปังโมโกมังคาโลปุริสาสะโพสุมาโนสุมาโนติโรเรวะโตราติวัตโนโสปิ
โตปุณาสัมปันโนอาโนมาทัสสิจันโนตโมปะทุโม โลกาปัจโชโตนาระโตวาราสารติปะมุตตโรสัตตาสาโรสุเมโทอาคาปุคาโลสุชาโตสัพพะโลกาโกปิยาทัสสินาราสาโพอาทัทัสสิการุณิโกธัมมาทัสสิตาโมนุโตสิทธัตโตอาสาโมโลเกติโสจาวาทาตังวาโรปุโสจาวาระโตปุตโตวิปัสสิจานุปโมสิกิสัพพะหิโตสัทธเวสัพพุสุขัทายะโกกะกุสันโทสัทธาวะโหโกนาคมโนรานัญจาโหกัสสะโปสิริสัมปันโนโคตโมสักกายปุงคาวอัฏฐวิสาติสังฆาตายิเมพุทธามหิทิกาการุณาคุณาสัมปันนาสัพพะโลกาภิปุจิตาเอเตทัสสะภะลาพุทธาอุตตมะอัคคาปุคคาลาเตปิสังฆาคุณาอาสุงปิติเยอามาตังปะทังเอเตพุทธาอาทิตาจามังคลาโหนติสัพพะทาอัจจวิสติเมพุทเทอะหังวันทามิสัพพะทาติสังญาเนนะสิเลนะขันติเมตตาภาเลนะจาเตปิโนอนุรักขันตุโรคาเยนะสุเขนะจะอัตตวิสติเมพุทเทโยนะโรสารนังคาโตอัตตานิสัตตสหัสสานิทุกขติงโสนาคาจติอัตตวิสติพุทธปาริตาวัมเมสุตังเอกังสามายังภะคะวะภาวนาสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิคาทาเยตตาราภะคะวะปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปะปาจิเตนะเสวิตาพาโยจายกาเมสุกามาสุขาลิกานุโยโกอิโนคัมโมโกตุชานิโกอานาริโยอานาตาสันหิโตโยจายังอาตากิลามาธานุโยโกทุกโกอานาริโยอานาตาสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโคอันเตอนุปะคัมมามาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอาภิสัมพุทธาจักขุการานิยานาการานิอุปาสัมมายาอภิญญายาสัมโพตยานิพพานายาสังวัตติกาตามาจัสสะภิกขเวมัจฉิมาปฏิปทาตถาคเตนะอาภิสัมพุทธาจักขุการานิยานาการานิอุปสัมมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ อายะเมวะอาริโยอาทังกิโกมาโคสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิสัมมามาวาจาสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโกสัพพิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอาภิสัมพุทธาจักขุการานิยานาการานิอุปสัมมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติอิทังโอปานาภิกข
เวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาจารปิทุกขามารานัมปิทุกขังโสกาปาริเทวทุกขาโทมานาสุปายาสปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปปโยโคทุกโขยัมปิชังนาราภาติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปาทานะกันทุกขาอิทังโกปานาภิกขเวทุกขาสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโพโนภวิปานันทิราคาสหคาตาตัตตะตัตตะพินันทินิสัยติทังกามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาอิทังโกปานาภิกขเวทุกขานิโรธอริยสัจจังโยตัสสะเยวะตัณหายาอาเสสาวิราคานิโรธจาโคปะตินิสสะโคโมติอานาระโยอิทังโคปะนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังอายามิวะอริโยอาทังกิโกมาโกสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวภุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธาปาทิญาณังอุทธาปาทิปัญญาอุทธาปาทิวิชาอุทธาปาทิอาโลโกอุทธาปาทิตังโกปานิทังทุกขังอริยสัจจังปาริญญายันติเมภิกขเวปุเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธาปาทิญาณังอุทธาปาทิปัญญาอุทธาปาทิวิชาอุทธาปาทิอาโลโกอุทธาปาทิตังโกปานิทังทุกขังอริยสัจจังปาริญญายันติเมภิกขเวปุเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธาปาทิญาณังอุทธาปาทิปัญญาอุทธาปาทิวิชาอุทธาปาทิอาโลโกอุทธาปาทิอิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธาปาทิญาณังอุทธาปาทิปัญญาอุทธาปาทิวิชาอุทธาปาทิอาโลโกอุทธาปาทิตังโกปานิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหาตัพพันติเมภิกขเวปุเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธาปาทิญาณังอุทธาปาทิปัญญาอุทธาปาทิวิชาอุทธาปาทิอาโลโกอุทธาปาทิตังโกปานิทังสุขสมุทัยโยอริยสัจจังปะหินันติเมภิกขเวปุเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธาปาทิญาณังอุทธาปาทิปัญญาอุทธาปาทิวิชาอุทธาปาทิอาโลโกอุทธาปาทิอิทังทุกขานิโรธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทธาปาทิญาณังอุทธาปาทิปัญญาอุทธาปาทิวิชาอุทธาปาทิอาโลโกอุทธาปาทิตังโกปานิทังทุกขานิโรธอริยสัจจังสัจจิกา
ตปันติเมภิกขเวเวอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโพปานิตังทุกขานิโรโตอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวเวอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิอิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโอปนิทังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตัปปันติเมภิกขเวปุพเพอานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโกปานิตังทุกขานิโรธคามินิปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุพเพอานาโนสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปาทิญาณังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิยาวะจีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตตังทวาทัสสะการังยัตถาภูตังญาณทัสสะนังนาวิสุสุทังอาโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวะเกโลเกสัมมาระเกสัพพมะเกสัสสะมัมพมานิยาปัจจายาสเทวามนุสยะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาโตจักโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาริวัตตังทวาทัสสะการังยัตถาภูตังญาณทัสสะนาวิสุทธังอาโหสิอาถาหังภิกขเวสัทเทวะเกโลเกสัมมาระเกสัพพมะเกสัสสะมณพระมานิยาปัจจายาสัทเทวามนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอาภิสัมพุทโธปัญจัญญาสิงญาณัญจปานาเมทัสสะอนุปปาทิอากุปาเมวิมุตติอายามติมาชาตินาทิธานิปุนาภาโวติอิธัมมะโวจาภะคะวะอัตตมานาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตภาสิตังอาภินันทุงอิมาสมิจจปนาวายาการนัสมิจพัญญามาเนอายาสมันโตโกทัญญาสาวิราชังวิตามาลังธรรมจักขุงอุทาปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวัตติเตจะภะคะวะตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสเวสุเอตัมภะคะวะตาปาราณสียังอิสิปตันเนมิกาทาเยอนุตตรังธรรมจักขังภวัตติตังอาปาติวัตติยังสัมมาเนนะวะพระมเนนะวะเทเวนะวะมาเรนะวะปัมมุนาวะเกนะจิวาโลกัสสมินติอุมมานังเทวานังสัตตังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตามนุสาเวสุจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตามนุสาเวสุตาวติงสานังเทวานังสัตตังสุตวายามาเทวาสัตตาม
นุสาเวสุง ยามานังเทวานังสัตตังสุตวา ตุสิตาเทวา สัทธังมนุสาเวสุง ตุสิตานังเทวานัง สัตตังสุตวานิมมารารัตติเทวาสัทธังมนุสาเวสุง นิมมานา รัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาปารานิมมิตาวาสวัตติเทวาสัทธังมนุสาเวสุง ปารานิมิตาวาสวัตตินางเทวานังสัตตาสุตวาคัมมากานิยาเทวาสัทธามานุสาเวสุเอตังภะคะวะตาภารานาติยังอิสิปั ปั ต ต ตา ตเนมิกาทายเยอนุตตรัง ธรรมจักกังปาวติตังอัปปาติวัตติยังสาม มเนนะวาพระมะเรนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพระมะนาวาเกนะจีวาโลกัสสมินติ อิติอาเต เตนะคาเนนะเทนะมาหุเตนะยาวาพระมะโลกัสสัตโตอะภูคติอายัญจตัสสะสาหสีโลกัสธาตุสังกัปปิสัมปะกัปปิสัมปะเวทิอัปปามาโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอาติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาทาโกภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตตาโพโกทัญโยอัญญาสิวัตตาโพโกทัญโยติอิติตังอายาสามาโตโกทัญญาสาอัญญาโกทัญโยตะเววามานังเอาสิติ ธรรมจักกัปปวัตตนา นา สุ สุ ต ตังนิทิตัง อุนทัญโย สารีพุตโตจาโมคคาลาโนจักกัสสะโภคุมาโรอุรุเวโรจักขายานาทิจักกัสสะโภปาราโทรัตถปาโลจานาโกอังคุลิมาลาโกสุอุโตภาราทวาโชจักปุณโนวกาลิ อั อั ส ส ส ชิ ชิ พั พั ท ท ธ ธ ชิ ชิ จะ จะ อุ อุ ปา ปา ลิ ลิ จะ จะ สี สี วาว า ลี ลิ จะ จะ ข้า ข้า วั วั ม ม ปา ปา ติ ติ อุ อุ ทา ทา ยิ ยิ จะ จะ กาก า ลุ ลุ ทา ทา ยิ ยิ โล โล ลุ ลุ ทา ทา ยิ ยิ จะ จะ ปา ปาว า ว ลี ลี สา สา มิ มิ ทิ ทิ ปะ ปะ พั พั ง ง กาก า โล โล จะ จะ ปี ปีสุพันโท สุขโตปิจาสาคาโตโสทัตโตจาปิโคทัตโตนาคาทัตตาโกอุคาเลโรจะเลโวจะเลวะ วัต โต โตจะกังคาเรโวจะยาคิโกสุนันโทนันทัตเถโรจะอานันทโกอานันโทอานัน กัปโปวายากัปโปจะพัทธาราคาจะมา มานาโมโรหามาโนสังฆามาชิตาปานามุริโนภัตติยาเทโรธานิยาเทโรสุปาโกสังกิจจาอุตตาราเทโรสุขเท เท โร โร อา อา โน นุ โร รุ โต โต โช โช ติ ติ โย โย กิ กิ มิ มิ โล โล วิ วิ มา มา โร โร พา พา หุ หุ สุ สุ ภา ภา หุ หุ จุ จุ ล ล ปั ปั น น ทา ทา โก โก ม ม หา หา ปั ปั น น ทา ทา โก โก สุมาโนจะ จะ โส โส นา นา กั กั ป ป โป โป จะ จะ โส โส นา นา โก โก จะโสนากันโนจะ จะ โส โส นา นา โก โก ติ ติ กั กั ญ ญ จา จาย า า โน โน วั วั ง ง คิ คิ โส โส ปิ ปิ จา จา สา สา อุ อุ ปา ปา หั หั น น โน โน กุ กุ ณ ณ กา กา ธา ธา โน โน รา รา ทา ทา โก โก มุ มุ คา คา รา รา ชา ชา โก โก พา พา ลุ ลุ ลา ละ หู หู ละ ละ เท เท โร โร อา อา นา นา คา คา โร โร จา จา นา นา ลา ลา โก โก วาว า ปา ปา เท เท โร โร จา จา ชา ชา สิ สิ โร โร อิเชเตสิติภา ภาว ะ ว กาก า เต เต สั สั ญ ญ ญา ญา นา เน นา นะ สี สี เล เล นะ นะ สั สั ญ ญ ญา ญา เม เม นะ นะ ธรร ธร ม ร เม เม นะ นะ จา จา เต เตปิโน โน อา อา นุ นุ รั รั ก ก ขั ขั น น ตุ ตุ อา อา โร โร ค คา เย เยนะสุ สุ เข เข นะ นะ จา จา อา อา สิ สิ ติ ติ สา สาว าก า า คา คา เน เน ติ ติ ทิ ทิ ตา ตาพุทธานุสติ เม เม ต ต ตา ตา จะ จะ อาสุพังมารานาสติอิติมาจตุรารักขาภิกขุภาวายาศิลาวาอานันตวิธาราคุณังคุณาโตตุสาริมุนิภาวายาพุทธิมาภิกขุพุทธานุสติมาทิโตสาวาสาเนกิเลเสโสเอโกสัพเพนิคาติญาอาหุสุสุทัสสัตตาโนปุ
ชานันจะสัทธาระโหสัพพกาลคเตธัมเมสัพพะ สัมมาสยัง มุนีสัพพกาเลนะภูจิตวะเอโกสัพพุตาคาโตปาวาสานาติวิชาหิศีลาธิจาระเนหิจาสุ สามิ มิ เท เทหิสัมปันโนคัคคานาเทพินายโกสัมมาคาโตสุพันธานังอาโมคาวาจาโนจัสโสติวิทัสสะปิโลกาสายาตานิลาวาสิสาโตอาเนเกหิคุโนเกหิสัพพะสัตโตตามุอาหุอานิเกหิอุปายเยนะราธาเมธาเมหิจาเอโกสัพพะสัพโลกาสสัพพะอาหันุสาสะโกภาคายาอิสิริยาทีนังภูนานังปะระโมนิธิปัญญายาสาสัพพะธรรมิสุการุณาสัพพะชันตุสุอัตตาฐานาปารัตฐานา สัทธิกาทุนาเจ เจติกาทายายาปารามิชิตาสัมยายาตานามุติริ อุทธาริ สัพพะธรรมเมสุตายายาเจจาอุทธาริทิสัมมาโนปิตวัสสารูปกายโยอาจิตตโยอาสารานายานาเยธรรมกายเยกาถาวกาติพุทธานุสติภาวนา ตุปะมายา สัพเพสังสัตตานังสุขกามตังปสิสตวากามโตเมตังสัพพะสัตเตสุภาวะเยสุขีภาวายานิทุกโขอาหังนิจังอาหังวิยาหิตาจาเมสุขีโหตุมัจจตาจัตตาเวริโนอามัมหิคามาเขตัมหิสัตตาโหตุสุขีสัทธาตโตตารัญจารัญเชสุจักาวาเลสุชันตุโนสามันตาจักาวาเลสุสัตตานังเตสุปาติโนสุขีโนภุคาลานัมตาอัตตาภาวะคาตาสิโยตาธาอาทิปุมาเจวะปาริยานาอาภิ ปิจ เทวานาราปายาตาสติสัสุจติเมตตานุสติภาวนาวิญญาณสุภา นิ นิ พังสะวิญ ญาณสุพังอิมังกายังอาสุภาโตปัสสังอาสุพังภาวะเยยติวันนาสันทานาคันเทหิอายะโยกาลกโตตาถาปาติกุลานิกายเยเมกุณาปานิทาวิโสรสะปฏิตัมหา ปิ ปิ ปุนาปา เชกุชากายังนิสิตังอาทาโรหิอาสุจิตาสากายเยเมกุ ปุ ณา นา ป เปทิตังมิละเหกิมิเวกาโยยังอาสุจิมิ สามุทิโตอันโตอาสุจิสัมปันโนปุณณวัจจังกุติวิยาอาสุจิสันตาเตเนจังยาถาเมธากาถาลิ กานานา กิมิวากุลาวาโสปะ คาจั จันทานิกาวิยากันตาภูโตโลคาภูโตวันนาภูโตสามุทา โยเอเตกิจโชติเชคุโช ปาพินังกุณา มุปะโมติอาสุภานุสติ ภาวนาปาวาตาทิปาตุลายายาสาโย สัสสัสติญาคายายังรูปะมายาสัม ม ป ปัส สั สั ง ง ภา ภาว ะ ะ เย เยมารานาสติมหาสัมปติสัมปัตตายาตาสัตตามาตาทิตาตาทาอาหังมาริสามิมารานังมามาเอสติอุปัตติญาสาเทวะหังมารนังอาคตังสัทธามารณทายาอุปสังวัฏฐโกวิยาเอสติอิสากังอานิวัติตังสัตตตังคามานุสกังชีวิตังอุทายายาอาทังสุริโยวิยาทาวติวิชุระภุ ภูระอุ อุตาวังชาลาปะ อิปา ปริคายังคาตะโกวาริปุตตาสาสัพพะทาปิอาวาริโยส
ยะธรรมะมะพุทธิทิพุทธิพุทเทชินาคาวายังคาเตติมารานังทิปังกาตุมาทิสักเกตัถาปัญญายายัญจวิกันลายาภาหิราชตุปัตถวามาลาโมลังนิมิสามิมารามาโนอานุขานันติมารานามัสสติภาวนาภาเวตาวาจตุลาลักขาภาวะชยาอานันตาลังมหาสังเวกวัตถุนิอัตถาอัตถิตาวิโยโยชาติชาราภายาทิจาติอัปปะยังอาติตาอาปาตากาวัตทุกขังอิธานิอาราระเวสิทุกขังสังเวคาวัตถุนิอิมานิอาทาปาโตจัสสายัมปิเจวะอิมังวิทิโตอาเสวิเตสัตตามาตาหิตาพิลาสิภาโพธิโสทิวิปุลาอัตตาปาริปันโทเศทังสุขังมุนีวาเศทังมัตตังสุเขนาตินัมมามิพุทธังสุนาสาคารันตังสัตตาสัทธาหุนตุสิกิอาเวรากายโยชิคันโยสักกาโลทุกขันโทคัจจติสัพเพมารานังอาหันจังมามิธัมมังมุนีราชเทสิตังสัตตาสัทธาหุนตุสุกิอาเวรากายโยชิคันโยสักกาโรสุขันโทคัจจติสัพเพมารานังอาหันจังมามิสังฆังมุนีราชสาวกังสัตตาสัทธาหุนตุสุกิอาเวรากายโยชิคันโยสักกาโลทุกขันโทคันชาติสัพเพมารานังอาหันจะอิติมาจตุรารักนิทิตาอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปาปัจจยาสัลลายตานาสัลลายตานาปัจจยาปัสโสปัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานาปัจจยาภโวภาวะปัจจยาชติชาติปัจจยาชรามรณะโสกปาริเทวะทุกขโทมามนุปายาสัมภวันติเอวะเมตตาสาเทวาราสาทุกขกันตัสสะสมุทัยโยโหติอาวิชชายตาเววะอาเสสาวิราคานิโรโทสังขารานิโรโทสังขารานิโรธาวิญญาณานิโรโทวิญญาณานิโรธานามานิโรโทนามานิโรนิโรธาสัลลายตานานิโรโทสัลลายตานานิโรธาภาษานิโรโทภาษานิโรธาเวทนานิโรโทเวทนานิโรธาตัณหานิโรโทตัณหานิโรธาอุปาทานานิโรโทอุปาทานานิโรธาภาวะนิโรโทภาวะนิโรธาชาตินิโรโทชาตินิโรธาชรามารณะโสกปาริเทวทุกขโทมานะสุปายาสัพพิโรชันติเอวะเมตตาสัเทวาราสาทุกขกัตตัสสะนิโรโทโหติอเนกชาติสังสารังสันทาวิสังอานิพิสังอาอัตถาลังคาเวสันโตทุกขาชาติปุนาปุนาคาอาการากาทิโทสีปุนาเกหังนากาอาสิสัพพะเตปะสุกาภัคคังคาอากุตังวิสังคาตังวิสังคาราคาตังจิตตังตัณหานังคายามัจจคาติ
ยะถาหะเวปา ป ตุ ตุภาวันติธรรมาอาตาปิโนชายาโตพระมานัสสยาทัสสะกังขาวะปายันติสัพพายาโตปัจจานาติสาเหตุธรรมังยะถาหะเวปาตุภาวันติธรรมาอาตาปิโนชายาโตพระมานัสสยาทัสสะกังขาวะปายันติสัพพายาโตยังปัจจายนังวะเวทิยะถาหะเวปาตุภาวันติธรรมาอาตาปิโนยายะโตพระมานัสสวิทุปะยังติตติมาราเสนังสุโรวะโอภาสายะมันตาลิขัตติโยทิโรสัพพะทิทันโตสุโตอาปาติปุคคาโลอาระหังสุขโตโลเกตัสสะหังปริจาระโกเยธัมมาเหตุสัพพวะเตสังเหตุงตถาคโตอาหาเตสัญจายโยนิโรโตอิวังวาติมหาสัมมโนนายันติเวมหาวิโรสธรรมเมนะตถาคตธรรมเมนะนิยามานังกาอุสุยยาวิชานาตันติอาทิเจตโสอัปปาปัจจโตมุนิโนโมนาปาเทสุสิกิโตโอกานาภาวันติตาติโนอุปสันตสัสสะทาสติมาโตพาหุงสาหัส สมาปินิมิตาสาโอทันตังคิเมฆารังอุทิตาโครัสเสนามารังทิธรรมวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตจัสสะภาวันตุเตชยามังคลานิมาราติ ติเลมาปิโยชิตาสัพพารติโกลัมปนาลาวะกัมมะกัมมะทัตตัญญะกังกัตติ สุทันตวิ วิธินาจิตตวามุนินโทตันเตจัสสะภาวันตุเตชยามังคลานิ นินาลาเก ลิงขาจาวาลังอาติมัตตาปุตังทาวากิจักกัมมัสสนิวาสุทารุนันตัง เมตัมภู เสกาวิธินาจิตาวามุนินโทตันเตจัสสะภาวันตุเตชยามังคลา นิอุกิตาคาคามาติหัสสุทารุนันตังทาวันติยังกันนาปะทังภูลิม มาราวันตังอิติปิสังฆตามโนทิตาวามุนินโนตันเตจัสสะภาวะตุเตชยามังคารานิ กัตวานากัตถามุท ทาลังอิวะคาปินิยจินจายตุตาวัจจานังจานกายามัจเจสันเตนะโสมา วิทินาจิตาวามุ มุนินโนตันเตจัสสะภาวันตุเตชยามังคลานิ สัจจัง วิหายามติสัจจกาวัฏเกตุวัฏปิโลปิตามานังอติมันตาพุตัง ปัญญาปัฏ ทิ ฐิ ปัจจาริโตจิตตวามุนินโทตันเตจัสสะภาวันตุเตชยามังคลานิ นันโท ปนันทพุทธกังวิพุทธังมหิติพุทเตนะเทระพุทธเกนะ ธามาปายั ยันโตอิตุปเตสาวิตินาจิตตวามุนินโนตันเตจัสสะภาวัน ตุเต ชยามังคลานิ ทุกขาหาจิ จิตติปุจจเกนะสุตตาตังพระมังวิสุทธิชุติมิ ภากาพิธานังยาย า นา นาคาเทนาวิธินาจิตตวามุนินโทตันเตจัสสะภาวันตุเตชยามังค ลานิเอตาปิพุทธ ตัจจยามังคลาอัตถกตาโยวัจจโนตินาติเนสระเต มาตันทิตวานาเนกาวิวิธามิจุปัตถ ทาวานิ โมกขังสุข ขังอธิขมายนะ นะโรสะปัญโย
มหาการุณิ นิโกนาโตหิตายาสัพพปานินังปุเรตวปารามิสัพพปัตโตสัมพุทธิมุ มุ ต ต ตะ ตะ มั มั ง งเอเตนะ สั สั จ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  วั วั จ จ เจ เจ นะ นะ โห โห ตุ ตุ เต เต ชะ ชะ ยามังคารัง ชายันโต โพ โพ ธิ ธิ ยาย า มู มู เล เล ส ส กาก าย า ยั นั นั น น นั นั น น ทิ ทิ วั วั ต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  โนเอ เอ วั วั ง ง ต ต า วั วั วิ ง ชัยโยโหหิชั ชั ย ย ย สุ สุ จ จ ย ยา มั มั ง ง ค คะ เล เล อา อา ปา ปา ลา ลา ชิ ชิ ตา ตา ปั ปั ล ล ลั ลั ง ง เก เก สิ สิ เส เส ปา ปิ ทา ตา วิ วิ โป โป คา คา เล เล อา อา ภิ ภิ เส เส เก เก สัพสัพ พ พะ พุ พุ ท ท ธา ธา นั นั ง ง อา อา คา คา ปะ ปะ โต โต ปะ ปะ โม โม ท ทา ติ ติสุนาคาตังสุมังคาลังสุปปาตังสุโหติตังสุขาโนสุโมโหโต จะ จะ สุ สุ ยิทังพระมาจา จา ริ ริ สุ สุ ปา ปา ทั ทั ก ก ขี ขี นั นั ง ง กาก าย ะ ย กั กั ม ม มั มั ง ง วาว า จา จาก ั กั ม ม มั มั ง ง ปา ปา ทั ทั ก ก ขี ขี นั นั ง ง ปา ปา ทั ทั ก ก ขี ขี นั นั ง ง ม ม โน โน กั กั ม ม มั มั ง ง ปา ปา นิ นิ ติ ติ เต เต ปา ปา ทั ทั ก ก ขี ขี นา นา ปา ปา ทั ทั ก ก ขี ขี นา นา นิ นิ กา คา ต ต วาว า นา นา ลา ลา ปั ปั น น ตา ตา เท เท ปา ปา ทั ทั ก ก ขี ขี เน เนอาทิโลเกศิลากุณโน สัจจังโสจายาดุตายาเตนะสัจเจนากาหามิสัจจกิริยามนุตตาลังอาว วั ชิ ชิ ต ต วาว า ธ ธ ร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  ม ม พา พา ลั ลั ง งสริตวา ปุปภเกจิเนสัจจพาลามาวาสายาสัจจกิริยามากาสังหังสันติปัคขาอัปปตนาสันติปาทาอาวันจานามาตาปิตาจานิขันตาชาตาเวทาปฏิกามาสังอาสัจเจกเตไมหังมหาปัจจาลิโตสิกขิวัจเจสิโสลาสาการิสานิอุทธกังปัตตวายาธาสิกขิ สัจเจนะเมสัมนาที เอสาเมสัจจปารามิติ สติมา สติวิมานานังอนุทัน ชิต ตวาสัพพะพุทธานังอนุพันจิตวาสัพพะธรรมานังอนุพันจิตวาสัพพะสังฆานังอนุพันจิตวาจิตตัง มุนินทางวาระทังสุมุตตังอมิตา ธรรมังโสตินนากุปัฏฐวังนามามิวีรังวระทังชานานังนิโสกาโรโคนิพายโยภาวายังสาธารังสาธารังอันตุวิหิตาวิหิตามายาวันทนาวันทนามานาพระเชนิรัตตานันตเยโยมาราเสนาสันนามาสันนามาวิชายุสาโวติ นายาปีนามุนยิทธะโสมิเทตุชะยัญชิโนมุนินทะโคตะมังโมหังหันตวะโอเทสิปะกาชังชานัง สัมมารังสีหิโสสัมปะเลตุมังชิโนพุทโธพุทธติสัจจานิพุทโธสัพพัญยุตตังปัตโตพุทโธสัตเตปะโพเทติพุทธังวันทาวันทามิสีลาสาอาหังพุทธังคัจฉามิสารนังคัตโตทัสสายุทิโกอาปาทาสิตินาวายุโสนามังสุสุปิปุกุเรลาวิเทโท สิตุเวนะหุติกาโคตะโกโลกะวะเรนะ เทโคจาปิสัพเพวารามายุวันเตวันทามิหันเตวาราเทธามาเรพุทธาพุทเทหิเจหิจาอาคาอาเคหิเจมามาคาคาเคคาคา เว วัง ทะวะยังสัทธา เว เจ เจ นะเมนะ ตีตีอุเท อุเทตายัญจักขุมา เอการาชาหาริสาวโนปัทาวิปาปาโสตังตังนามาสามีหาริสาวนาปัทาวิปาปาสังตายาจักขุ ตาวิหา หา เร เร โม โมราติงเยพระ ทิ ม วะสังยีพรหมนาเว เวทากุสัพพะธรรมเมเตนะโมเตจะมังปาลายาตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพ
ธิยา นะโมวิมุต ตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังกะตะโมโรจารติเอสานาอาเปตายังจักขุมาเอกราชาหาริสวรรณโนปัทวิปภัสโสตายั ตั ง งนามาสามิ หาริสวรรณังปัทวิปภัสสัง อายาชาคุตาวิหาเรมุรติเยพรหมานาเวทาคุสัพพะธรรมเมเตเมนะโมเต เตจามังปารายะตุนามาทุพุทธานังนามาทุโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังกัตตวโมโลเย ธรรมกัป ติ ปยิติโยโคอานันทภิกขุวาภิกขุณีวาว า อุ อุ ปั ปั ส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  ะ ะโกวาอุปัสสิกาวาธรรมานุธรรมปฏิปันโนอ อ นุ นุ ธ ธ ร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  ม ม จา จา ริ ริ โส โส ต ต ถา ถา ค ค ตั ตั ง ง สั สั ก กการโรติคา การุ รุ กาโรติมาเนติปูเชติปารมายาปูชายาปฏิปติปูชายาตัสสมาติหานันทะเอวันติโกติขิตาพันติโยโคอานันทามายาธรรมโมจาวินโยจาเทสิโตปัญญาโตโตโก มามันจ เยนาสัทธาทาธานิโวภิกขเวอามันตายามิโวภิกขเวอุทยาวายาธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัพพะเทธาติ สิริทิติมาติเต ชัยยสิทธิมหิทธิมหาคุณา ปริมิตาปุญญาธิการาสาสัพพันตารายานิวารานาสัมปัทธาสาภะคะวะโตอะระหะโตสัมพุทธัสสะทวะติงสามหา ปุริสาลาคานานุภาเวนะอาสิตายานุภายัญชนานุภาเวนะอาทุตาลาสตามังคลานุภาเวนะ ชัพพัน ละ นา ลังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปารา รา มิ มิตานุ นุภาเวนะทัสสะปารามัทธปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะ พุทธานุภาเวนะ ธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตจานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพัลลานุภาเวนะจายะธรรมา นุภาเวนะ จตุลาสิติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนาวาโลกุตระธรรมานุภาเวนะ อันทังคีกา มัคคานุภาเวนะอัตถสัมมาปฏิญานุภาเวนะชาลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจยานานุภาเวนะทัสสะภาลายานานุภาเวนะสัพพัญญุตายานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ ภาปาริ ริตานุภาเวนะรัตนาตยาสารนานุภาเวนะตุยัง สัพพาโร กาสุกุปัทวาทุกขโทมานะสุปายาสาวินาสันโต สัพพาอันตารายาปิ วินาสันโตสัพพะสังฆปะตุยังสัมมิจันโตทิคายุตาตุยังโหนตุสัตวัสสะชีเวนะสัมมาทิโกโหตุสัพพะทาอากาสปะปะตาวานาภูมิขังคามหาสัทธาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเมอนุรักขันโต สุขปัตตาจนิ นิทุกขาปายาปัตตาจนิพายาโสกาปัตตาจนิ นิโสกาโหนตุสัพ เพปิปานิโนเอตาวาตาจะอัมเหหิสัมปะทัง ปุญญา สัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิ ทิยา ทานังทาทันตุสัทธายาสีลังลัก
คันตุสัพพะตาภาวนาภิรตาโหนตุขาชันตุเทวตากาตาพุทธาปลาปาตาปัจเจกานังจะยังฆาลังอรหันตาเต จติเชนารั รั ก กขังพันธามิสัพพะโส สุขโอพุทธานัง อุปาโตสุขาสัตตมเตสนาสุขาสังฆาสามัคคีกามัคคานังตาโปสุโขคัตติโยเสโตชันเนตัสสามิงเยโคตาปฏิจายิโนวิชาจารานาสัมปันโนเตโตทิวามโนเสทิวาตาปฏิอาติโจรติมาปฏิจันติมาสันนัโภคัตติโยตาปฏิชายิตาปฏิพัมมโนอัตตาสัพพมโหรัตตังพุทโธตาปฏิเตจัสสา อโรคยา ปรมาราภาสันตุติปรมังทานังวิสาสะปรมายาตินิพพานังปรมังสุขั สาง ธุสาธุสาธุครับณบัดนี้พระสงฆ์ทั้งนั้นได้สวดไข่ตาเบิกเนตรพระเจ้าไปเป็นที่เรียบร้อยจากนี้ไปจะได้ไหว้สาอาราธนากับหลวงพ่อพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจเจ้าอาวาสนะครับได้เป็นผู้ดับเทียนชัยด้วยปู3 ครั้งปู3 ครั้งก็คือ1ทรายจักรวาล2บาดาลถล่มกระจาย3นารายณ์สังหารพลานลงกานะบัดนี้พระสงฆ์จะได้สวดคาถาดับเทียนชัยเป็นลำดับต่อไปนะครับ นัตถิเมสารานังอัญญัง พุทโธเมสารนังวารังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโหนตุเตชัยยามังคารัง นาทิ ทิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวารังเอเตนะสัจจาวัช เชนา โหนตุเตชัยยามังคารังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเม สารานัง วารังเอเตนะสัจจาวัชเชนะโหนตุเตชัยยามังคารัง ขีนังปุรานัง นาวังนาติสัมภาวังวิราชจิตายาติเกภาวาสามิงเตขีนาปิชาอาวิรุณหิฉันทา นิพพันติ ติรายาทายัมปาติโปอิธัมปิสังเครัตตานางปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติโหนตุสัพพะโรคาวินิมุตโต สัพพาสันตา ปวาชิโตสัพพะเวรามาติกันโต ยะถาทีโปจา นิโพติ อาอุสาตุสาตุณบัดนี้การสวดเบิกเนตรไข่ตาพระเจ้าและก็การสวดคาถาดับเทียนชัยก็ได้จบสิ้นปริปุณนังเป็นที่เรียบร้อยเนอะเข้ามาทุปายาตเดี๋ยวเกี่ยมเอาขึ้นมาเลยเนอะ40โอโกธาตุนะครับเอาไว้ตั้งใดก็เอามาจะได้ยงนะครับเข้ามาทุปายาต49โกธาตุนะครับเสร็จแล้วก็จะได้นะครับรับศีลรับพรจากท่านพระคุณเจ้านะครับกับกราบนมัสการขอบพระคุณท่านพระครูสมุวิสุวัตรวรกิจโจนะครับเจ้าอาวาสได้เมตตาดับเทียนชัยเข้ามาเอามาให้หลวงพ่อยงเนอะนะครับเราจะได้กล่าวคำโอกาสเวนตาลเข้ามาทุปายาต49ก้อน49โกธาตุเอาให้หลวงพ่อยงก่อนนะครับเอาช่วยซื้อศรัทธาเพิ่นช่วยโยงตัวเองช่วยกันโยงเด้อเข้ามาทุปายาตนะครับ
นี่เป็นความสำเร็จเหมือนกับพี่นานธรรมวาตวานะครับเป็นตัวแทนของนางสุชาดาเนอะครับจะได้กล่าวคำถวายว่าเข้ามาทุปยาตช่วยกันเงยเอาไปทางพื้นเพาะช่วยกันนะครับช่วยกันโยงเนอะก็อาจารย์จะได้กล่าวถวายเข้ามาทุปยาต49โกธานะครับช่วยกันได้ตั้งจิตอธิษฐานเนอะนั่งก็ได้นะครับนั่งก็ได้เนอะครับโยสันนิสินโนวะรับเสนังบหติวิจัยโยสัมโพกัจจินันโลกุตตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังตังปนามามิมหาเจติยังตังปนามามิมหาโพธิลุกขังสาธุสุนันตุเทวาวระราชนาคาอินทาจะพรหมายมโลกะปาลาธรณีจะพุตตาสิริมาภิธานาอาวาสารคามาตาปิตาปุพการะเทวาเอกุณปัญญาสะปินทิตานังสัพพะพยัญชนะตานังสะโหทกะตานังสหทุปะอุภาลาจาทิวัตถุกะตานังวรตนะเศรษฐีสมาตุมเหหิอนุโมตนาสาธุสาธุโอกาสะข้าแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตนเป็นเก้าเป็นประธานได้ปั้มเพ่งโพธิญาณดับได้สี่สงไขไปกับมหาแสนสรูพญาสัพพัญโยตัญญานั่งเดือเต้นแก้วแทบเก่าไม้มหาโพธิรุขาในเดือนวิสาขะเป็นบอกขาดแก้วได้ปาบไปแล้วยังหมู่กิเลสมานมีพระขันธสันดานอันประกอบโดยพระมหากรุณาธิคุณเป็นอนันตาหาที่สุดบอดดอยในที่ขาการละวันนี้ก็เป็นวันดีวิเศษเหตุว่าเป็นวันตีสมณะศรัทธาอันมีท่านพระคุณเจ้าพระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจเจ้าอารามธิปติวัดฝ่ายอินพร้อมโดยอันเตวสิทธิพระภิกษุสงฆ์องค์เนนจุตนจุองค์หนภายนอกก็หมายมีศรัทธากุรุอุปถาป้อน้อยป้อนานพ่ออาจารย์สมการแก่วัดศรัทธาติ่งจองห้องวัดจุผู้จุคนก็ได้สนองคงควายตกแต่งแปลงพร้อมน้อมนำมายังมาทุบุพภาลาจาดวงดอกเข้าตอกและลำเตียนขาธนยิยาตานทั้งหลายหมายมีเข้ามาทุปยา40 เก่าโกถากเพื่อจักอังคาถวายปูจาหือตานว่าสันนี้แต่ดีเลบัดเนขอองค์สุสลีสัมมาสัมพุทธเจ้าจุงมีธรรมะเมตตาไหวนาปฏิฆหารับเอายังเข้าป่าอาหารอันมีเข้ามาตุปัญญาที่หมู่ข้าทั้งหลายได้เตรียมมาถวายตาในทีคากาละวันนี้ยามนี้แต่ดีเลยสา
ธุโอกาสะมายังพันเตอิมานีเอกูณปัญญาสะปินดานิสะพยัญชนะนินารัสสะสัมปันนานิสะโหทกานิสหะภูปะปุพาลาจาทิวัตถุกานิอนันตาทิคุณาลังการะปฏิมันดิตัสสะตินังรัตนานังสัมมาสัมพุทธัสสะธรรมัสสะสังคัสสะมหาจินะธาตุปาทะเจติยังมหาโพธิลูกขังสักกัจจังเตมาปูเจมาตุติยัมปิตะติยัมปิสะธรรมพุทธัสสะธรรมัสสะสังคัสสะมหาจินะธาตุปาทะเจติยังมหาโพธิลูกขังอัมหากังอนุกัมปังอุปาทายาทีฆรัตตังอัฏฐายาหิตายาสุขายายาวะนิพพานายะอธิคัมมาอิทังโนเอกูณปัญญาสะปินดานิสัพพพยัญชนะนินารัสสะสัมปันนานิสะโหทกานิสหตุปะพุทธาและจาตานังเพจจะอาสาธารณะโลกิญญาโลกุตระสัพพสัมปตินังมัคคาระมัคคะภระทินังนิพพานะปัจจัญโยโหตุโนนิจังกายะกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังอัจจโยโนพันเตอัจจคัมมายะถาภาเลยะถามูลเหยะถาอากุสเลเยมะยังพุทธธรรมสังฆาสังฆาเตสุปัญจรัตเนสุอติเตวาปัญจุปันเนวาอวิวายะทิวาระโหวากายเนวาวาจายาวามนาสาวาสุทินังสัพพะสัพพังโตสังฆมันตุโนเอาเข้าไปประเคนเลยเนอะนิมนต์ท่านพระครูสมุวิสุวัตก่อนเข้าไปประเคนดูเขาช่วยกันประเคนเลยครับเอาไปไว้ที่ฐานพระเจ้าเนอะครับช่วยกันเลยครับช่วยเข้าไปเลยครับเอาไปเกณฑ์ตามจุดเนอะที่เป็นแต้นพระเจ้านะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะได้รับพรจากพระสงฆ์ข้าเจ้าในช่วงนี้นะครับเราจะได้กล่าวคำแผ่เมตตาหยาดน้ำไหมตาลนะครับเอาช่วงนี้เนาะเป็นช่วงที่สะดวกนะครับถ้าเวลาเข้าสู่พิธีกรรมในช่วงแห่งกรรมหนึ่งนี้มันจะมีรายการนักนะครับจะมามีโอกาสได้ว่ากันนะครับเข้าไปถวายเลยเนอะหมู่เฮาอยู่ตรงนี้ก็ตั้งจิตตั้งใจเนอะครับเป็นเข้าแห่งพญาเรียกว่าเข้าพญาเข้าตัดสรู้นะครับเสร็จแล้วก็พลิกมานั่งที่รับรองเนอะจากนี้ไปจะได้รับพรจากพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเนอะอันนี้โมท่านอาจารย์ตั้งยถาเลยเนอะนะครับเกี่ยมกรวดน้ำหมายตาเนอะต้องไม่ใช่โมเราเรียบร้อยละยะครับเอาตั้งใจน้อมใจแผ่บุญกุศลที่ได้ทำด้วยกันนะครับพอมีซองถวายพระอยู่เนาะเรียนเชิญนะครับถวายให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนเนาะนะครับช่วยกันถวายนะพ่อนานให้ผู้ไผ่ก่อนเรียนเชิญเลยนะครับตั้งลุ่มต้องไปสวยนะครับ
ที่ได้เมตตามาสวดไข่ตาพระเจ้า แบบลูกทุ่งโดยรวมตรงเรื่องวันนี้นะมันต้องใจพระมหาเถระใจหมู่เฮานี่โอ้นะครับได้นักขนาดได้หลายบทขนาดได้นักได้หลายบทได้หลายบาทคาถาบาลีนะครับจากนี้ไปรับพรจากพระสงฆ์องค์เจ้าเนอมีน้ำหยาดก็เตรียมเนอตั้งจิตอธิษฐานนะครับหยาดเป็น2 รอบเนอแห่งความเขาจะว่าได้ว่านะอีตังวันเนี้ยนะครับนิมนต์ท่านพระครูเลยครับนิมนต์เลยครับยะทางวาลิวาหาปุราปานิปุเรนติสากลังเอวเมวัยโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจจันโตสเปปุเรนตุสังกปาจันโดปนรโสยะถามณิโชติรโสยะตัสสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโควินาศจันตุมาเตปวัตตวันตาโยสุขิติกายุโกอาภิวาทนาสิริสานิจังบุตตาปัจจายโนจัตตาโลธัมมาคันติอายุวันโนสุขังปะลายุวัตตโกตันนาวัตตโกสิริวัตตโกยัสสวัตตโกวัตตโกวันนาวัตตโกสุขวัตตโกโหตุสัพพะทาทุกขาโรคาปายาเวลาโสกาสันตุจุปัตตวะอเนกาารายาปิเวนะสันตุจเตจะจาจยาสิติตานังลาภังสุติปะกายังสุขังปะลังสิริอายุจาวันโนจาโภคังบุตจายาสวาสัตตาวาสาอายุจาชีวสิทธิภะวันตุเตปวัตตุสัพพมังรักขันตุสัพพเทวตาพุทธานุภาเวนัสสัทธาสุติภาวันตุเตปวัตตุสัพพมังคลังตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสสัทธาสุติภาวันตุเตปวัตตุสัพพทาลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาสุติภาวันตุเตสาธุสาธุสาธุขับจากนี้ไปกราบอาราธนาท่านพระคุณเจ้าและก็เรียนเชิญศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ทำจิตให้เป็นสมาธิเพื่อสำเร็จเป็นภาวนาใหม่ต่อจากทานนามัยศีลละไมสติให้มั่นมือขวาทับมือซ้ายกำหนดลมหายใจเข้าออกตามแต่สายของผู้ใดที่ได้ปฏิบัติมาขอกราบอาราธนาและเรียนเชิญปฏิบัติได้ณบัดนี้ครับกราบนมัสการขอบพระคุณและก็ขอบพระคุณนะครับอย่าดุดแก้วแผลวในโลกาทางมัคคาอาวิชชาก็ดับพลันประทานที่ทำแล้วอุดถางแผ้ว
ทางสวรรค์ขุมทรัพย์บุญอนันต์ฝังลงมั่นด้วยศรัทธาขอบคุณทุกน้ำใจที่ไหลหลั่งดังธาราหล่อเลี้ยงแม่คงคาให้เต็มเปี่ยมชนนาทีมโนรสที่มุ่งหวังจงสมดังตั้งฤดีกายใจจงสุขีทุกราตรีทิวาเทินต่อไปกล่าวคำแผ่เมตตาเป็นกำปื้นเมืองเป็นลำดับต่อไปเนออิตังทานากัมมังนิปปานาปัจจโยโหตุโนนิจจังศีลกัมมังนิปปานาปัจจโยโหตุโนนิจจังอิตังภาวนากัมมังนาปัจจโยโหตุโนนิจจังยังกินเจกุสะลังกัตตพังกัมมังสัพเพหิอัมเหหิกะตังปุญญังโนโมทันโตสุนันโตพลโตเยเทวาอัสสมิงทานเนอาทิคาตาทิคายุกามโอนโตสัพพะสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหะรันโตมาตาปิตังโอนโตทุกขาปะโมจจันโตสัพเพยาตากาสุกิตาโหนโตทุกขาปะโมจจันโตสัพเพอะยาตากาโหนโตทุกขาปะโมจจันโตสัพเพปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตังโหนโตทุกขาปะโมจจันโตสัพเพนักขัตตาโสกิตาโหนโตทุกขาปะโมจจันโตเทวาโสกิตาโหนโตทุกขาปะโมจจันโตสัพเพอาจาริโยปัจฉายามทุกขาปะโมจจันโตสัพพะสัมปัตตินังสมิจฉันตุโววันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามาธัมเมพันเตวันทามิธัมมังโตสังฆามาธัมเมพันเตวันทามิสังฆังสัพพังเมโตสังฆามาธัมเมพันเตกโรโอปัจจาจาริเยสัพพะเมโตสังฆามาธัมเมพันเตวันทามิกัมมัฏฐานังโตสังฆามาธัมเมพันเตวันทามิอาราเมปัฏฐานสัพพังเมโตสังฆามาธัมเมพันเตวันทามิเจติยังสัพพังสัพพัทธาเนโสสาลีลาธาโตมหาโพธิปุถธารูปังสักกะลังสัทธามเกเทวะโลเกพรหมโลเกจัมปูติเปลังกาทิเปสลีลาธาตุโยตุโยอะระหันตะธาตุโยเจติยังกันทะกุติงจตุราสีติสหัสเสมสัพเพสังปาทะเจติยังอหังวันตามิสัพพะโสกราบต่อไปขอขมาวันตาน้อยนะครับครูบาโสภาพระอภัยสารทะสังฆปาโมกข์ปฐมสังฆปาโมกข์ของล้านนาไทยจังหวัดเชียงใหม่เนอนึกถึงเปิ้นเอาเนอนะครับวันตามิพันเตสัพพังอาปาระทังกัมมาธัมเมพันเต
กตังปุญญังสามินาอนุโมเทตัพพังสามิกตังปุญญังไมหังตาตัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิต่อไปหันหน้าไปตั้งพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าอันมีหลวงพ่อพระครูสมุวิสุวัตเป็นต้นเป็นประธานเนอะวันตามิพันเตสัพพังอาปะระทังคัมมาธรรมเมมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมเตตัพพังสามกตังปุญญังไมหังทาทัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิจัตตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลาสาธุสาธุสาธุเรียนเชิญพี่นานเนอะได้เรียนเชิญศรัทธามารับเอาขี้พึ่งเนอะครับได้อาจารย์ครับขอนิมนต์นะครับศรัทธาเจ้าบ้านเฮานะครับ เข้าตังเพะนะครับ เข้าตังเดียวนะครับ แล้วก็ออกตังนี้เข้าตังนี้นะครับ ต่อแถวนะครับขี้พึ่งไข่ตาพระเจ้านะครับได้ทุกคนนะครับเข้ามาตังเพะเลยนะครับ แล้วก็ออกตังเดียวนะครับ เข้าตังครับเดี๋ยวต้องไปเฮียตรงนี่แหละไปนั่งรถแห่นี่แหละออกตังทีได้ก่อนครับต้องกี่เข้ามาเนาะครับก้อยมาเนอะก้อยมานะครับใครที่อยู่ในโคมแก้วอารามวัดไฟหินนะครับแห่งนี้ได้ยินเสียงนี้นะครับ สามารถเข้าประคับเอาที่พึ่งนะครับที่เกิดจากการไข่ตาพระเจ้านะครับวันนี้ผู้ที่ร่วมในพิธีนี้ได้กุศลนะครับในพิธีที่ด้วยกุศลอันไหนโอ้เราต้องไปเลินได้อันใหญ่เนี่ยยังมีแจกอีกนะเดี๋ยวมาวนอีกรอบยังมีแจกเข็มเนอร์ยังมีผ้ายันเนาะตอนนี้เอาเทียนก่อนเอาเทียนก่อนเดี๋ยวต่อรอบสองเป็นผ้ายันเนอร์เดี๋ยวพอดีของยังไม่ได้เอาออกเนาะเดี๋ยวชะกรรมเดี๋ยวผ้ายันไปทับตั้งนอกแล้วกันเนาะเดี๋ยวผ้ายันของที่ระลึกเดี๋ยวจะได้รับที่ข้างนอกเลยเนาะเดี๋ยวรอแถวๆนี้นะครับครับเตียนมงคลจากท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวัตนะครับส่วนผ้ายันนี้เดี๋ยวที่ท่านอาจารย์เรียวนะครับเป็นคนแจกเนอะเป็นคนแจกเอาไปรับเดี๋ยวใครที่ได้เทียนแล้วก็รอรับหน่อยเนาะรอรับผ้ายันรูปเหมือนครูบาไว้พกติดตัวผ้ายันนี่เอาไว้วิธีใช้คือเอาใส่กรอบเนาะใส่กรอบแล้วก็เอาแขวนเหนือประตูเรียกว่าเป็นเวลาเดินเข้าประตูก็จะเป็นสิริมงคลเป็นผ้ายันครูบารุ่นแรกของวัดไสหินเหมือนกันเอาไปใส่กรอบจัดงานเนาะแล้วก็เอาวางไว้เหนือคือเหนือแปะเนาะเหนือประตูเนาะเวลาเดินวิธีใช้คือหันหน้าครูบาออกไปนอกบ้านนะส่วนเข้ามัทุปายาตนะครับเจ้าหน้าที่นะครับใครที่ศรัทธาเฮานะครับเอามาแจกเลยนะครับเข้ามัทุปายาตนะครับควรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในหม้อนั่นเนอะ
ใครที่เป็นจิตอาสานะครับเอาเข้ามัทุปายาตมาแจกนะครับอันนี้ก็คือท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวัตนะครับวรกิจโจท่านกำลังแจกเตียนไข่ตาพระเจ้าเนอะเตียนไข่ตาพระเจ้าใครที่มาร่วมพิธีในวันนี้นะครับรับได้ทุกคนนะรับได้ทุกคนส่วนพยัญชนะแล้วก็วัตถุมงคลอื่นๆนี่อาจารย์แจกหรือว่าเดี๋ยวแจกเดี๋ยวให้อาจารย์แจกนะครับเนอะใครได้อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็ไปเข้าคิวใหม่เนอะคนที่ได้เตียนไปแล้วเนาะใครที่ยังไม่ได้พยัญเข้ามาตั้งในแหมรอบแล้วเข้าคิวใหม่นะครับมาเข้าคิวใหม่มาเอาพยัญแหมกรรมเนอะตะกี้พอดีรอพยัญนะครับบัตันมึง เพราะว่าตุ้เจ้ามาได้รับได้นอนกันเนาะใครได้พยัญเข้ามาตั้งในเนอะอย่างที่ผมพยัญวิธีใช้คือใส่กรอบแล้วก็ใส่เหนือประตูหันหน้าครูบาออกไปทางนอกเป็นยันมหาเมตตาหลวงมีตึงค้าขายและก็ป้องกันภัยกันฟืนกันไฟไหม้ได้ตัวใครใครได้ยันไปเอาไปใส่กรอบแล้วก็แขวนไว้เหนือประตูหันหน้าครูบาออกนอกประตูเวลาเดินเข้าไปก็จะเป็นสิริมงคลเดินออกมาก็เป็นสิริมงคลได้ถึงเข้าถึงออกเข้านี่ก็โชคลาภเมตตาเข้ามาออกก็คือเอาสิ่งบดีออกไปอันนี้คือยันครูบาอันนี้คนที่แต่งยันเพิ่นว่าเอาไว้เป็นคาถาโบราณล้านนาที่เขียนบนแผ่นยันขอประกาศนะครับทุกเจ้าพระเนนก็ขอนิมนต์ที่ศาลาแม่หลวงเอาพระต้มมาแล้วนะครับไปนิมนต์ฉันภัตตาหารเจ้าที่ศาลานะครับนี่ก็เสียมือเห็นมั้ยจังหลันนะกับเอาอะไรเปิ้ลพูดกับพูดแล้วเปิ้ลมาไม่ได้มาตัวเองไงมือที่ปูจามาก็เรียนเงิน3,000น่ะเรียนเงินได้เหรียญยังไม่ได้ซักเหรียญไม่ได้จัดเปิ้ลจะเอาไปฝากอันนี้เฉพาะคนในพิธีแต่เป็นยังไงเดี๋ยวได้เปิ้ลจะเอาของของโยมเข้าประจำตัวเป็นใช่คือพี่เจ้าบูชาเหรียญคือเพื่อนก็ต่อคิวแหละต่อคิวแหละเขาบอกว่าอันนี้ของเป็นเจ้าของเจ้าเลยอาวุธ3 รอบอีกนั่นอันนี้เอาไปแจ้งนี่ของพี่สาวต้องเข้าคิวเนี่ยนะถ้าคิวจะได้เด็กเไม่วนนะครับ
ไม่วนนะครับรับหลายรอบเพราะว่าพระผงนี่ได้ข่าวถามหลวงพี่เลียวแล้วว่าสร้างจำนวนแค่1,200 องค์เท่านั้นนะครับทำมาจากดินสังเวชนียสถานนะครับพร้อมทั้งผงที่เกิดจากการทองนะครับจากพระพุทธรูปปางอุ้มบาทนะครับพระพุทธรูปปางอุ้มบาทก็คือพระผงตะไบทองด้วยนะครับแล้วก็ผ้ายันนี้สร้างจำนวนแค่500 ผืนเท่านั้นนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับทำลายบล็อกไหมหลวงพี่เลียวทำลายบล็อกไหมทำลายบล็อกไหมทำลายบล็อกไหมไม่สามารถปั๊มต่อได้ครับถ้าของปลอมไม่มีปั๊มตาวัดนะครับแสดงว่าบล็อกยังไม่ทำลายพยัญชนะนี่แปลงจำนวน500เนอะพยัญชนะนี่นะพยัญชนะครูบาเจ้านี่นะแปลงจำนวน500ท่านอาจารย์โอปอบอกว่าติดหันหน้าออกนี่หรอครูบาผีก็ตึงบ่เข้าผีก็ตึงบ่เข้านะครับตำห้าเป็นว่าอันเนี่ยครับตำห้าเป็นว่าอันแต่ขอประกาศตัวนะครับพระสงฆ์องค์สามเณรเฮานะครับที่อยู่ภายในขวงแก้วอารามวัดฝ่ายหินแห่งนี้นะครับอันนี้ตั้งกลุ่มแม่บ้านนะครับนำโดยแม่หลวงจันตานะครับก็ได้ต้มข้าวต้มมาถวายแล้วเนอะต้มข้าวต้มมาถวายแล้วอะไรอย่างครับไปวางตรงนั้นเลยเขาแหม่ตกแล้วหยิบเลยนะใครทำตกนี่พี่หนานยิบเลยเนอะใครห้ามทำตกโดยเด็ดขาดนี่ยิบมาเนี่ยยิบแน่นอน 100% เนี่ยเป็นพยัญชนะนี้เป็นคาถาหนูกินนมแมวเนอะขนาดหนูยังมากินนมแมวแสดงว่าเป็นยันเมตตาเนอะเป็นยันเมตตาคำคงนี่บ่ได้นะคำคงบ่ได้เพิ่นบอกว่าเมตตาเนี่ยสุดยอดที่สุดนะสุดยอดที่สุดนะครับเมตตาค้าขายใครเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับสามารถเอายันนี้นะครับพกติดตัวได้พกติดตัวพิษติดกระเป๋าตังค์ได้นะครับเวลาไปค้าไปขายนะครับจะได้ครับพกติดตัวได้นะครับพยัญชนะนี้นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับแค่เพียงพยัญชนะนี้ปั๊มมาเพียง500 ผืนเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นพยัญชนะรุ่นแรกนะครับพระผงนี้จำนวน 1,200 องค์นะครับน้ำมนต์หน้าเนี่ยเอาไปได้เลยเนอะผ่านการพุทธพิเศษสวดมนต์ตันผ่านการพุทธาพิเศษเถราพิเศษเรียบร้อยแล้วนะครับคณะกวนเข้าติบนะครับคณะทำงานคณะแม่ครัวนะครับขึ้นมาหาอาจารย์นะครับขึ้นมาหาอาจารย์ที่บนอุโบสถโยมพันธุ์วสุดโดยนะครับโยมพันธุ์วสุดนะครับขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาหาอาจารย์เน้นเนอร์
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ทดสอบ1 2 3คณะกรรมกรรมการที่ว่างอยู่มีแจกผ้ายันยังบ่ได้ขึ้นมาใครยังบ่ได้ขึ้นมาบนอุโบสถนะครับกับศรัทธาเจ้าบ้านของเราศรัทธาทั้งหลายที่ยังบ่ได้ผ้ายันขึ้นมาบนอุโบสถนะครับตอนนี้เพิ่นแจกอยู่นะครับใครยังบ่ได้ขึ้นมาเลยนะครับ มารับจากเจ้าอาวาสนะครับหมดแล้วหมดเลยพี่หนานนักดนตรีมันมาบ่ได้คณะกรรมการศรัทธาเจ้าบ้านเฮาทุกคนครับที่มาร่วมงานตั้งแต่ตะวานะครับพดตึงคืนอดรับอดนอนกันนะครับถึงเจ้าวันนี้นะครับผ้ายันได้บุญนักบุญหลายนะครับเข้ามารับที่ท่านเจ้าอาวาสนะครับคณะกรรมการก็ดีศรัทธาสาธุชนทั่วไปก็ดีนะครับหมดแล้วหมดเลยเรียนเชิญกันเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาทุกผู้ทุกคนนะครับเลยเชิญมาเลยนะครับตอนนี้ท่านเจ้าวาดกำลังแจกอยู่นะครับขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยนะครับโอเคครับนี่เหรอเอาองค์นั่นเลยผมจะใส่อย่างอาจารย์ว่ามันต้องใส่มาฮู้แล้วเนอะดูมาได้มาเลยนะครับศรัทธาเจ้าบ้านฝ่ายหินของเฮาศรัทธาทุกผู้ทุกคนนะครับมาเลยนะครับขึ้นทับที่อาจารย์วิศวัตเลยนะครับขึ้นทับที่อาจารย์วิศวัตเลย เดี๋ยวเขาไปนี่แหละมาตัวเลยอันนี้
เงินนั้นมาเล่นนะ5 บาทต้นแรก2 เหรียญเหรียญอ่ะถ้ามันไม่เหรียญอ่ะเหรียญยังคนจองคนแจกกันนี่เหรียญหรอมันมาแจกตู้ดูแล้วเป็นยังไงดิอาจจะได้พอรู้สินี่เป็นรูปเลยรู้เลยเนาะรู้เลยให้ก่อนเนี่ยโมละเดิมรูปเนี่ยนะครับนิมนต์พระเจ้าพระสงฆ์นะครับฉันเพลที่ศาลานะครับข้าวต้มนะครับสมมาเตอร์สันเจ้าครับบ่ได้สันเพลสักคำสันเจ้านะครับมนต์สันเจ้าที่ศาลานะครับเขาจะไปเพลละเขาหลงละมาได้นอนนะมันได้ไปเพลตลอดที่เพียรนี่จะให้โยมกรุงเทพนี่มียังหมดหรือยังแค่นั้นเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยว
เดี๋ยวตั้งตรงไอ้ท้ายที่สวด ยังไม่ได้เคลียร์เลยรอก่อนเดี๋ยวจะเคลียร์หมดเลย ขอประกาศนะครับรถโซเฟอร์รถคนขับรถนะครับถ้ามาส่งบอกว่าศรัทธาญาติโยมก็ดีพระเจ้าพระสงฆ์ก็ดีนะครับจอดแล้วถ้าลงแล้วขอเมตตาเอารถออกไปเพื่อนจะมีที่จอดอยู่นะครับเขาจะไม่ได้จอดไว้บนวัดฝ่ายหินนะครับเขาไปจอดตั้งลุ่มขอความเมตตาย้ายรถท่านโดยนะครับหลังอุโบสถจะบอกให้มีรถสักกันเนอะตั้งหลังอุโบสถนะครับตรงบนวัดนี่โดยเดี๋ยวเราจะมีแห่นะครับเดี๋ยวแห่ขบวนแห่จะเข้านะครับขอความเมตตาโชเฟอร์นะครับชลบบอกคนขับรถโดยว่าเอาจะไปจอดตั้งใดนะครับวนไปเดี๋ยวจะมีที่จอดนะครับหมู่แห่เนอะหมู่แห่กรรมการนะครับถ้ากินข้าวอย่างแล้วมารวมต้นโจกเนี่ยครับที่รถครูบาลนะครับเดี๋ยวจะมีรถไปส่งหน้าวัดสวนดอกเอาเจ้านะครับมันจะไม่ได้บอกฮ้อนหมู่แห่เนอะอันที่จะลงไปหน้าวัดสวนดอกนะครับกินข้าวอย่างแล้วมาจู้กันที่รถครูบาลนะครับเดี๋ยวจะมีรถลงไปส่งที่วัดสวนดอกนะครับพระที่จะไปตัวก็ได้นะครับที่จะแห่ด้วยกันนะครับรถที่จะไปแห่ตัวนะครับมารวมกันที่รถหลวงปู่นะครับใต้ต้นโชคหน้าวิหารครูบานะครับหลังอุโบสถเอาเจ้าน้อยนะครับตอนนี้6 องค์ 55นะครับครับผมได้ครับที่จะอยู่นะครับภายสถานที่ขอแห้งนะเดี๋ยวกินข้าวกินอย่างแล้วมาในโบสถเลยนะครับกินข้าวก่อนนะครับกินข้าวก่อนเดี๋ยวฝ่ายสถานที่นะครับขึ้นมาในโบสถครับทดสอบขอประกาศแถมหน่อยนะครับ
น้ำมนต์เนอะน้ำมนต์นะครับมาเอาหน้าอุโบสถได้เลยน้ำมนต์นะครับใครได้น้ำมนต์คือเอาขวดมาคนเดียวมาตักเอาหน้าอุโบสถนะครับเดี๋ยวขอนิมนต์หลวงพี่ตะวันขึ้นมาบนอุโบสถนิดหนึ่งฮะขอนิมนต์นิดหนึ่งพอดี นันดาเพิ่นจะถามว่าจะให้จัดอย่างไรจะได้ในขณะที่พระภิกษุสงฆ์ฉันภัตตาหารเช้านันดาจะได้เตรียมสถานที่บางส่วนด้วย คุณโยมพระผงเนี่ยที่เราได้รับไปเนาะอันนั้นต้องบอกว่าเป็นดินจากสังเวชนียสถานจากประเทศอินเดียผสมรวมไปถึงดินที่ตรงที่เผาสรีระสังขารพระพุทธเจ้าแท้ๆนะรัดรวมกับมวลสารอีก108 ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยใครตาดีได้ตาร้ายเสียเนอะเพราะผสมผงทองเอาไว้ในพระผงด้วยเก็บดีๆเนาะรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกและเป็นรุ่นสุดท้ายของครูบา ขอนิมนต์หลวงพี่ตะวันนิดหนึ่งนาด้ารออยู่
ประกาศหน่อย ขอช่างไฟช่างไฟฟ้าไปเช็คตามเต็นท์กำเนอะตู้โดนไปรอบแล้วนะ ไฟมันลงเต็นท์เนอะช่างไฟฟ้าอยู่ตรงใดช่างไฟฟ้าขออุปกรณ์ตัวไปเช็คตามเต็นท์กำช่างไฟฟ้านะครับ ขอเช็คตามเต็นท์กำเนอะใครเป็นช่างไฟฟ้าน้องไอ้น้องเช็คไฟตามเต็นท์กำเนอะเอาหมดเลยเหลือก้านนี้ก้อนที่จะเอาไว้จะเอาที่ไว้ที่พักที่นาไว้ข้างหรือเปล่าไว้ข้างเนี้ยโอ้ข้างหรือเปล่าเจ้าเดี๋ยวเราตั้งโต๊ะตำไหนต้องไว้ข้างหรือเปล่าประกาศตุ๊จรเนอะกินข้าวแล้วขึ้นมาบนอุโบสถกรรมนะครับตุ๊จร
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับขอไหว้สาพระเถรานุเถระกู้ผู้กู้รูปนะครับทุกรูปทุกตนนะครับขอกราบสวัสดีมายังพ่อแม่พี่น้องกู้ผู้กู้คนนะครับที่อยู่ณสถานที่คงแก้วอารามวัดปลายหินแล้วก็ที่ได้ยินได้ฟังผ่านทางสถานวิทยุ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์นะครับวันนี้การประกอบพิธีกรรมไข่ตาพระเจ้าเอาไว้ข้างรถเทียมครับเอาจะวันนี้นะครับการประกอบพิธีกรรมทางด้านศาสนาบอกว่าจะเป็นการพุทธาภิเษกการไข่ตาพระเจ้านะครับได้เสร็จเสียงสมบูรณ์ปริปุณณะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนทางด้านเหรียญนะครับใครที่มีความประสงค์จะเจ้าปูจานะครับในวันนี้ต่างวัดไฟหินก็จะเปิดให้เจ้าปูจาที่บนวัดไฟหินที่กองอำนวยการนี่เลยนะครับสามารถรับเหรียญไปได้เลยวันนี้นะครับเพราะว่าผ่านการพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วนะครับผ่านการพุทธาภิเษกเรียบร้อยแล้วและใครที่มาสู่วัดไฟหินในวันนี้นะครับวันนี้ก็จะได้รับแจกนะครับพยัญตุยนะครับรับแจกแบบฟรีเลยนะครับพยัญซึ่งพิมพ์มาเพียง500ผืนเท่านั้นนะครับเป็นพยัญครูบาเจ้าพระอภัยสารทะเป็นคาถาหนูกินนมแมวนะครับหนูกินนมแมวอันนี้เป็นคาถาเรียกว่าเมตตาค้าขายโดยตรงเลยนะครับแล้วก็วันนี้ทางคณะกรรมการพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรเองก็ดีนะครับมีมติว่าเราจะจำหน่ายวัตถุมงคลไปเลยนะครับใครที่มาร่วมงานในวันนี้สามารถที่จะเจ้าบูชาวัตถุมงคลเหรียญครูบาเจ้าพระอภัยสารทะสังฆปาโมกข์ของเมืองเชียงใหม่เฮานะครับเป็นครั้งแรกแล้วก็ยังบ่เคยทำมาสักครั้งหนึ่งนะครับยังบ่เคยทำมาสักครั้งหนึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็นหนแรกเป็นหนแรกนะครับในการสร้างสารูปปิมปาเหรียญครูบาเจ้าพระอภัยสารทะนะครับใครที่มีความต้องการจะนำเอาพระนะครับไว้เป็นที่ระลึกนะครับวันนี้ก็สามารถที่จะมาเจ้าบูชาได้ประกอบพิธีกรรมอย่างหนึ่งซึ่งจะเกิดขึ้นในวันนี้นะครับก็คือประเพณีส่งน้ำพระธาตุของครูบาเจ้าพระอภัยสารทะนะครับส่งน้ำครูบาเจ้าส่งน้ำพระธาตุของครูบาเจ้าแล้วก็จะมีการทักษิณานุปทานนะครับทักษิณานุปทานในวันนี้นะครับใครที่มีรายชื่อนะครับทางพระสงฆ์ตลอดจนถึงเจ้าหน้าที่นะครับจะได้จัดเตรียมสรุงไว้นะครับจะเตรียมสรุงไว้เพื่อที่จะจดเอารายหมายเอาชื่อของญาติพี่น้องของศรัทธาทั้งหลายนะครับที่ได้เรียกว่าเสียชีวิตไปนะครับวันนี้ก็จะได้ร่วมกันนะครับทำพิธีทักษิณานุปทานไปตัวเลยนะครับรถนะครับรถทางขึ้นของวิหารครูบานะครับทางขึ้นไปน่ะที่เต็งลิงนะครับตอนนี้รถตู้ออกมาได้นะครับรถตู้ออกมาได้นะครับรถกระบะที่จอดขวางไว้นะครับใครเป็นเจ้าของรถกระบะนะครับก็กรุณามาย้ายออกนะครับเลขทะเบียนนะครับยท1264นะครับเชียงใหม่นะครับกรุณามาย้ายรถของท่านด้วยนะครับขอความเมตตานะครับมาย้ายรถของท่านด้วยนะครับแล้วก็หมายเลขทะเบียนบย
6158นะครับรถ Ford Ranger นะครับสามารถ ก็คือแม่ตามาย้ายรถตัวเองนะครับเพราะว่าตอนนี้รถของทางวัดที่จะไปแห่ครูบาเจ้านะครับบ่สามารถออกได้นะครับบ่สามารถออกได้รถท่านขวางทางอยู่นะครับกรุณามาย้ายรถโดยด่วนนะครับขอความเมตตานะครับขอความเมตตามาย้ายรถโดยครับขอบคุณครับ
ข
ขออนุญาตประกาศนะครับใครที่จะจดเอารายใหม่เอาชื่อของญาติพี่น้องที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับจะร่วมทำบุญทักษิณานุปทานนะครับสามารถเขียนรายชื่อแล้วเอาใส่ตรงสลุงที่หน้าเข้าโบสถนี้เลยนะครับครับขันเนี่ยครับขันสลุงเนี่ยครับใครที่ญาติพี่น้องที่ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับสามารถจดเอารายหมายเอาชื่อใส่ไว้ในสลุงนะครับเพราะว่าตอนที่เราจะประกอบพิธีกรรมพระเจ้าประสงค์ที่ได้อาราธนานิมนต์มาท่านก็จะได้สวดมาติกาฝังสกุลนะครับเอาวางไว้ตรงในสลุงนั่นเลยครับเขียนไว้แล้วก็ไว้ที่สลุงหรือว่าจะยกมือไหว้ไฟมือสาขอพรจากพระครูบาแล้วก็ต้องกราบขอสุมาอภัยพ่อพี่น้องที่ใจยวดยานพาหนะสัญจรผ่านไปมาอาจจะไม่ได้รับความสะดวกนะครับทางวัดฝ่ายหินต้องกราบขอประทานอภัยกับทุกคนทุกท่านตัวเองแล้วก็ตลอดถึงได้การใจเสียงที่เขาถ่ายทอดตั้งสถานีวิทยุกับคลื่นฝ่ายหินนะครับ 104.50 เมกะเฮิรตซ์นะครับวัดฝ่ายหินนี่ก็มหาวนารามนะครับมหาวิหารพระราชชายาเจ้าดารารัศมีขัตติยนารีนะครับตอนนั้นเป็นเจ้าผู้ครอง
ธรรมะสังฆนายกนะครับองค์ที่หนึ่งของล้านนาไทยโดยที่มีสมณศักดิ์ตำแหน่งนามว่าปัทมสังฆนายกตำแหน่งนี้นะครับพระเจ้าอินทวิทยานนท์ได้ประกาศถวายเป็นมหาสังฆพิธีณวัดพระธาตุเจ้านะครับโดยสุเทพเมื่อวันขึ้น15 ค่ำเดือนวิสาขะนะครับคือเป็นวันเดือน8 หนูนะครับตุลศักราช1,257 ตัวสมัยนี้ก่อน 1,000 นะครับ386 ตัวแล้วนะครับสำหรับตุลศักราชครับผลนั้นนี้นะครับบ้านเมืองเขาก็ใจเจริญรุ่งเรืองด้วยพระพุทธศาสนานะครับและธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับโดยวิริยะอุตสาหะในการใส่ใจปกครองและจัดการนะครับคณะสงฆ์จัดสรรคณะสงฆ์ได้เรียบร้อยแต่ว่าคนเฮานั้นคือว่าบารไม่มีบารมีไม่เกิดหรือว่าบารมีบารมาคุปี2499ในรัชสมัยปลายรัชกาลของสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงหรือว่าพระปิยมหาราชในหลวงรัชกาลที่ 5กับได้เกิดเหตุการณ์แตกแยกทางความคิดระหว่างพระฝ่ายธรรมยุทธนิกายนะครับหรือที่เขาเรียกว่าสมัยนั้นนี่ครับเขาเกิดมาตั้งเหมือนกันครับเป็นลัทธิอุมผ้าบรักษ์นะครับที่มีพระคุณเจ้ารูปหนึ่งไตรตรองบางองค์บางท่านเป็นถึงเจ้าฟ้านะครับเป็นผู้ปกครองชั้นสูงก็ได้ลงเชื่อนะครับในลัทธินั้นนะครับก็เลยนำมาซึ่งความแตกแยกกันพอสมควรในสมัยนั้นนะครับจะบอกว่าจะเป็นสังฆเพศก็ยังเห็นน้อยนะครับก็เหตุการณ์มันบานปลายนะครับครูบาเจ้าก็พูดเรียกจากส่วนกลางนะครับจากส่วนกลางก็คือไปที่กรุงเทพบางคนบางท่านก็นักเราไปบอกว่าครูบาจะโดนกับบางคนถึงขั้นว่าครูบาเจ้าในกรุงเทพตอนนี้จะโดนประหารชีวิตในสมัยนั้นนะครูบาเจ้าเป็นอายุ75 ปีละสลาภาคนักแก่พี่น้องคนในสมัยก่อนกับคนสมัยนี้เหมือนกันคนสมัยก่อนนี้อายุ50 ปีคนเขาคุยกันผู้บ้านผู้ตรวจเลิกถ้าเป็นสมัยนี้นี่70ยังมาแก่ด้วยนะ70ยังมาแก่เนี่ยยังแข็งแรงอยู่นะแต่ถ้าว่าสมัยเมื่อ200 กว่าปี100 กว่าปีนะครับเพราะว่าครูบาถ้าอยู่ถึงวันนี้ครูบาจะอายุได้193 ปีนะครับครูบาท่านเกิดเมื่อปี2374นะครับมรณภาพเมื่อ2457ขณะที่อายุของท่านไม่ได้83 ปีนะครับ83 ปีถ้ามาถึงวันนี้ครูบาก็จะอายุ193 ปีนะครับตอนนั้นครูบาอายุ75 ปีถูกเรียกนะครับจากคณะสงฆ์ส่วนกลางนะครับเพราะเขาเป็นอันนี้เกิดนะครับต้องเรียกเข้าส่วนกลางบางคนว่าไปนะงวดนี้ครูบาถ้าจะบารอดละนะครับครูบาถ้าจะโดนประหารชีวิตหรือว่าอยู่กับตัวตลอดไปนะครับแต่ครูบาเพิ่งมาได้สถานในกรณีนี้นะครับครูบาเพิ่งไปด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสได้สั่งนะครับลูกกับลูกศิษย์ลูกหาว่าต้องเป็นห่วงข้าเด้อสู่เขาข้าจะไปดีแล้วก็จะมาดีแล้วก็จะมีอย่างดีๆมาฝากให้กับหมู่สีเจ้าทั้งหลายบางคนก็ไปส่งครูบาที่ต้าน้ำว่าทีนี้จะวัดไทยมงคลด้วยนะขึ้นเรือไปตะกอนมามีรถมามีราต้องขึ้นเรือนั่งเรือไปครูบาเจ้าก็ไปนะครับที่กรุงเทพเนาะไปที่กรุงเทพ
อายุได้15 ปีแน่ไปก็ได้ของดีมาแทนเนอะก็ได้รับการสถาปนาครั้งที่2นะครับในการประชุมสังฆสมาคมณวัดเบญจมบพิตรที่กรุงเทพเป็นการพิจารณาถึงสถานการณ์พระพุทธศาสนาของจังหวัดเชียงใหม่พี่น้องที่มีการพบเถียงกันในสมัยนั้นเพราะว่ามีลัทธิแปลกแยกออกไปนะครับแล้วก็ไปโฆษณาจนเชื่อเหมือนกับไปบางคนหลอกอ้อนที่เขาไปกราบไปไหว้นะครับเชื่อนั่นเชื่อนี่นะครับก็มันเกิดปัญหาพบเถียงกันนะครับครูบาเจ้าฝ่ายหญิงได้แสดงบารมีธรรมต่อหน้าพระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่5พระพุทธเจ้าหลวงนะครับหรือว่าพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับพระพุทธเจ้าหลวงจะได้ฟังน้ำเสียงเรียงคำนะครับของครูบาเจ้าเกิดปีติยินดีปัสสาทะศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสในจริยวัตรจริยวินัยและอากัปกิริยาที่สำรวมอย่างยิ่งของครูบาเจ้านี่พี่น้องคนเฮานี่กล่าวว่าทองแท้ย่อมไม่แพ้ไฟนะครับครูบาเจ้าก็เช่นเดียวกันนะครับพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่5ได้ยินได้อ่านอย่างนี่ก็อู้เท่านะครับได้แต่งตั้งพระราชทานเนาะนะครับถวายตำแหน่งพระกระทำที่วัดเบญจมบพิตรกทมนะครับเสร็จแล้วก็ได้เจริญชัยมงคลคาถาชยันโตเหมือนที่เราเนี่ยกันเมื่อตะคืนนี้นะครับแล้วก็เพิ่นก็ได้ปิกมาจังหวัดเชียงใหม่นะครับการปิกมาในจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนั้นคณะสงฆ์และคณะศรัทธาได้นำขบวนเรือนะครับไปรับถึงใต้จังหวัดลำพูนเบเนอร์นะครับคณะสงฆ์ที่คอยต้อนรับอยู่ที่ท่าเรือวัดชัยมงคลก็ได้เจริญชยมงคลคาถาคือก้องไป16จันฟ้า15จันดิน14จันบาดาลนะพี่น้องเนอนี่ขบวนแห่รูปขององค์ครูบาเจ้ารูปปั้นนะครับองค์ครูบาเจ้าพระอภัยสารทะหรือว่าครูบาโสภาสังฆปาโมกข์และก็เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกนะครับของเชียงใหม่ล้านนาไทยกับปีนี้ก็นะครับครบที่ปี193นะครับของครูบาเจ้ากับใครจะร่วมทำบุญสุนทานก็ขอเรียนเชิญตามเจตนาศรัทธาเนอะยกมือไหว้ไปมือสาขอปารมีครูบาเจ้าได้ปกปักรักษาให้บรรดาพี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้แคล้วคลาดจากสัพพภัยพิบัติอุปัตถวันตรายทั้งหลายนะครับบอกว่าจะเป็นฝุ่น PM 2.5 ก็ดีปีนี้วันนี้เราหันพระธาตุดอยสุเทพนะครับชื่นอกชื่นใจเนอะอาศัยปารมีของครูบาเจ้านะครับและครูบาเจ้านี่ก็เป็นต้นกำเนิดเนอะนะครับเป็นคนทำนายว่าจะเกิดนักบุญแห่งล้านนาไทยที่เขาจะเริ่มทำบุญกันวันที่29วันที่30ที่จะถึงนี้นะครับนั่นก็คือครูบาเจ้าศรีวิจัยมีคนมานิมนต์ครูบาว่าไปสร้างวัดนั้นวัดนี้สร้างโดยซึ่งต่างขึ้นดอยสุเทพครูบาเจ้าอภัยสารทะบอกว่าข้ามีบุญแบบเพียงพอข้าจะรอตนบุญมาเกิดก่อนนะครับเพราะนั้นตนบุญที่ครูบาเจ้าเพื่อนได้ทำนายทายทักเอาไว้นั่นก็คือครูบาเจ้าสลีวิจัยนักบุญแห่งล้านนาไทยที่ได้มาเกิดตามคำทำนายของครูบาเจ้าอภัยสารทะได้สร้างนั่นสร้างนี่ได้แปลงนั่นแปลงนี่ได้สร้างตางนะครับขึ้นดอยสุเทพหอดูดาวของท่านอาจารย์ก็เพื่อนก็นี่ก็เป็นทางหันได้ง่ายเนอะนะครับนี่อาจารย์นักวิทยาศาสตร์พุทธติวกายแบบนี้เนี่ยนะครับก็ครูบาเจ้าเพื่อนเป็นนักทำนายนะครับดังนั้นเพื่อนบอกว่านะครับถ้าเรามองคือเป็นคุณเนอะเป็นทางบวกในครั้งที่เกิดกรณีวิวาทกรณี
การแตกแยกกันในสมัยนั้นนะครับ ก็เป็นสิ่งทำให้ครูบาเจ้าอภัยสารทะได้มีชื่อเสียงนะครับถ้าบ่มีพระคุณเจ้ารูปนั้นนะครับก็อาจจะไม่ได้มีชื่อของครูบาเจ้าอภัยสารทะก็เป็นได้ดังนั้นถ้าเรามองไปในทางที่บวกก็ถือว่าเปิ้นได้มาสร้างบุญญาบารมีให้กับครูบาเจ้าอภัยสารทะเราต้องปิกไปขอบคุณพี่น้องเนอะนะครับจะไปโคดจะไปเกียดที่นี่มีเหรนเพื่อนเรามีลืดมีอย่างเนี้ยนะครับคุณอย่างเนี้ยสีนวดคุณอย่างเนี้ยลืมชื่อไปแล้วนะครับเพื่อนเป็นเหรนเป็นลืดของนะครับครูบาเจ้าอภัยสารทะขนาดเป็นลีนเป็นลานเป็นเครือวงวานนะครับนี่เป็นครั้งแรกเนี่ยเพื่อนได้มาร่วมแห่ครูบาเจ้าในวันนี้นะครับหมู่เฮาก็ควรภาคภูมิใจเนอะนะครับและก็เป็นครั้งแรกที่ได้จัดงานนะครับฉลองพุทธาภิเษกเทราภิเษกใครจะไปปูจาเหรียญครูบาเจ้าก็ขอเรียนเชิญเนอะกับที่วัดฝ่ายหินนะครับวันนี้เขาจะมีทำพิธีทักษิณานุปทานตุยนะครับในช่วง9 โมงครึ่งนี้นะครับอยากจะไปที่วัดฝ่ายหินก็ขอเรียนเชิญเนอะนะครับคืนนี้ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกเป็นที่เรียบร้อยละวันนี้เขาได้เสกซ่อมย้อมยศวันนี้เขาจะได้ยอยื่นถวายไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นลำดับต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้แห่รูปปั้นครูบาเจ้าองค์ครูบานะครับโสภาหรือว่าครูบาอุ่นเรือนหรือว่าครูบาวัดฝ่ายหินหรือว่าพระนะครับอภัยสารทะนะครับสังฆปาโมกข์รูปแรกของล้านนาไทยและก็เจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่รูปแรกนะครับได้สถาปนายศตำแหน่งนี้2 ครั้งกับในสมัยพระเจ้าอินทวิชยานนท์นะครับแล้วก็มาแห่งครั้งหนึ่งในสมัยนะครับพระพุทธเจ้าหลวงนะครับรัชกาลที่5ครูบาก็เป็นผู้ที่เปี่ยมด้วยเมตตาบารมีนะครับและก็มีขันติบารมีอย่างสูงส่งนะครับความอดทนความอดกลั้นความเมตตาของครูบาเจ้าทำให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขนะครับเพื่อคณะสงฆ์ในจังหวัดเชียงใหม่ต่อมานะครับและคนที่นะครับกึศร้ายต่อคนอื่นต่อครูบาก็มีอันเป็นไปนะครับมีอันแพ้พ่ายแพ้ภัยตัวเก่าไปแต่คนเฮานี่ถ้ากึศดีนะครับก็จะเป็นคุณกับตัวเก่าเพราะการกึศร้ายกับคนอื่นนั้นไฟเนี่ยเวลามันจะไหม้เวลาเฮากำเนี่ยครับมันจะไหม้ไผ่ก่อนก็ต้องไหม้เฮาก่อนที่จะไปถึงคนอื่นนะครับมันไหม้คนที่โคตรที่เกียจอันนี้เรียกว่าเป็นโทสักขินะครับไฟคือโทสะบดีนะครับเพราะนั้นต้องกึศดีเหมือนกับครูบาเจ้าอภัยสารทะนี่ก็อภัยคือทุกสิ่งทุกอย่างการอภัยนะครับยทานเนี่ยนะครับเป็นทานอันสูงสุดแห่งอย่างหนึ่งนอกจากการให้ธรรมะเป็นทานแล้วการอภัยนะครับคือกับคนที่กึศร้ายปองร้ายต่อตัวเก่านะครับก็ทำให้เหตุการณ์มันลุล่วงไปด้วยดีนะครับครูบาเจ้าเป็นที่มาของกลอนว่าใครกอบกรรมทำเราให้เร่าร้อนรู้จักผ่อนจิตคิดให้อภัยเขาใครมุ่งร้ายหมายมาดอาฆาตเราก็มิเอาสาเหตุเป็นเพศภัยยึดถือนำธรรมะปฏิบัติเป็นพุทธบริษัทอันสดใสนะครับทำใจให้เย็นจะหมดภัยสิ่งใดๆย่อมนะครับร้ายและก็
เจริญสุขบรรดาหมู่ญาติที่มาปฏิบัติธรรมในสำนักธรรมวารีซึ่งโอกาสที่จะได้สร้างบารมีก็ถือว่าโอกาสนี้ได้มาถึงเราแล้วเพราะชีวิตคนหาได้ยากที่จะได้ชีวิตมาเป็นมนุษย์เนี่ยไม่ใช่มีได้ทุกคน ที่เราได้มานี่เป็นชีวิตที่พิเศษเป็นผลบุญพิเศษที่เกิดมาเป็นมนุษย์คำพูดเนี่ยบางทีมันก็ไม่เกิดปัญญาถ้าคนมาปฏิบัติเนี่ยจะเกิดปัญญาว่าชีวิตคนเนี่ยเกิดยากแต่ได้มาเป็นมนุษย์นี่ยากเมื่อเป็นมนุษย์แล้วโอกาสจะทำความดีก็มีโอกาสยากที่พระพุทธเจ้าท่านต้องสร้างบารมีจน4 อสงไขยก็จะได้มารู้ธรรมะอย่างที่เราได้มานั่งอยู่เนี่ยก็จะมาเป็นครูวางกฎวางระเบียบข้อวัดปฏิบัติให้เราเดินตามมรรคคือเดินตามทางจิตถูกไม่งั้นมนุษย์เนี่ยจะเดินไม่ถูกทำบุญไม่ถูกทำบุญไม่เป็นไหว้ก็ไม่ถูกไหว้ก็ไม่เป็นเคารพก็ไม่ถูกเคารพก็ไม่เป็นเขาเรียกว่าไม่มีพุทธเจ้านี่ไม่เป็นเลยแม้แต่เป็นเทวดายังไม่เป็นเลย เทวดายังเคารพไม่เป็นไหว้ไม่เป็นต้องมาเรียนกับพุทธเจ้าจึงได้รู้จักการไหว้เป็นเคารพเป็นพระพรหมก็ไม่รู้พระพรหมบางคนทำสมาธิไปเป็นพรหมถือว่าเป็นเจ้าโลกก็บอกเทวดาทั้งหมดว่าฉันนี่สูงสุดเป็นพรหมแหละไม่ต้องเชื่อใครฉันนี่รู้มาถึงพรหมนี่ฉันสูงสุดเทวดาที่หัวอ่อนก็เชื่อเทวดาที่หัวแข็งก็มีเหตุผลก็อย่างพระพรหมจะรู้จริงเหรอเทวดาผู้ใหญ่ก็ที่หลงผิดก็บอกว่าฉันนี่เนี่ยเป็นเทวดามาเก่าฉันอยู่มาต้องเป็นอสงไขยปีมาเป็นโกฏเป็นหมื่นปีต้องเชื่อฉันสิแต่เทวดาบางคนจะเชื่อได้อย่างไรในเมื่อใครก็เป็นเทวดาได้ใครก็เป็นพรหมได้ไม่ใช่มีคนเดียววันที่สุดเทวดาเนี่ย สงสัยในการทำความดีกันสงสัยไม่สงสัยอย่างเดียวสงสัยต้อง38 ประการว่าความดีที่จะทำเนี่ย38 ประการจะทำยังไงจะถูกต้องตัดสินไม่ได้ต้องลงมาหาพระพุทธเจ้าไปเทวดาลงมาหาพระพุทธเจ้าก็ต้องมากลางคืนเพราะกลางวันก็ไม่ใช่หน้าที่ที่จะมาพบพระพุทธเจ้าเทวดาก็ต้องมาเที่ยงคืนมาแล้วพระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงโปรดเทวดาจะโปรดคนธรรมดาก็ไม่มาหรอกเทวดาไม่เห็นหรอกคนไม่เห็นที่ครูรู้จักเทวดาก็ไม่เห็นเทวดาเพราะจิตมันไม่ว่างจิตมันไม่มีญาณยังรู้ต่อไม่ถึงต่อเทวดาไม่ได้พุทธเจ้าต่อถึงพระพุทธเจ้าทำไมถึงต่อถึงพุทธเจ้าท่านเป็นเทวดามาเกิดลงมาเกิดจากพุทธมาลงมาเทวดาก็เชิญมาเกิดมาจากชั้นดุสิตลงมาเกิดนี่ก็ไม่ได้ลืมชาติเลยว่ามาจากไหนเทวดาพุทธเจ้าในพระองค์เดียวที่จะมาเกิดโดยสมบูรณ์กว่าสัตว์อื่นด้วย
ด้วยที่สร้างบารมีมาทุกอย่างให้หมดแล้ว มาเป็นทานบริสุทธิ์ศีลบริสุทธิ์สมาธิบริสุทธิ์ปัญญาบริสุทธิ์ไม่มีที่ติตัวเองติตนเองว่าตัวเองมาจนขัดเกลาตัวเองมาจนประเสริฐบริสุทธิ์เหมือนกับคนที่จะเอาเครื่องแต่งตัวมาแต่งตัวได้นี่ต้องถูกช่างผู้ชำนาญทำให้ประณีตที่สุดแล้วจึงจะเอามาเป็นเครื่องประดับในตัวในผู้ค้าขายยิ่งไปให้พระเจ้าแผ่นดินใส่โอ้ยิ่งต้องประณีตให้เศรษฐีใส่ต้องประณีตราคาแพงยิ่งต้องประณีตมีทิฏฐิไม่ได้มีทิฏฐิก็ไม่เป็นที่ต้องการพระพุทธเจ้าเราก็ไม่มีทิฏฐิแต่ที่จะติก็คือคนที่ไม่มีจิตที่เป็นพุทธะฉะนั้นการที่พระพุทธเจ้าลงมาเกิดก็คือว่าเป็นชาติสุดท้ายแล้วมาตรัสรู้เรื่องของธรรมที่ดับร้อนเป็นเพราะมนุษย์เนี่ยหลงไม่รู้เขาจะวิ่งไปหาความร้อนใจจะวิ่งไปหาความร้อนใจเช่นความรักนี่เป็นความร้อนความโกรธนี่เป็นความร้อนใจคุยกันเดี๋ยวเถียงกันก็เป็นงานร้อนใจทำอะไรก็พอได้มาก็จะร้อนใจเพราะว่ามันเสียไปร้อนใจเพราะไม่สมใจดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงว่ามนุษย์ทั้งหลายในวิ่งหาความสุขแต่ก็คือวิ่งหาความร้อนใจดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงรู้ว่าที่จะดับร้อนได้ก็คือตัวต้นเหตุมันคือความอยากได้อยากเห็นต้องการมากกว่าความจริงก็คือเรียกว่าสมุทัยคือความอยากคิดอยากนึกอยากคิดอยากนึกอยากลองอยากรู้อยากมากๆจนห้ามไม่ได้ก็เหมือนคนเสพติดคือคนเสพติดเนี่ยห้ามไม่ได้ขั้นต้นก็ไม่ใช่เดือดร้อนอะไรเลยอย่างเช่นคนไม่เคยติดเหล้าเนี่ยเมื่อก่อนก็ไม่เดือดร้อนไม่เคยติดบุหรี่ก็ไม่เคยเดือดร้อนไม่เคยติดการพนันก็ไม่เคยเดือดร้อนไม่เคยติดเฮโรอีนอะไรยาทุกวันเนี่ยยายาอีนเนี่ยก็ไม่เคยเดือดร้อนแต่พอไปเสพติดเข้าไปสร้างอารมณ์ตัวเองให้สัมพันธ์กับกายเขาก็จิตก็เลยเป็นเจ้านายบังคับให้สารอันนี้ไปอยู่ในกายก็บังคับให้กายต้องการเกิดความเดือดร้อนจนเกิดทุกข์นี่คือว่ามันเป็นติดประยุทธ์ก็เป็นอย่างนั้นพระพุทธเจ้าจึงรู้ธรรมดับตรงนี้รู้เหตุว่าไม่มียาหม้อไหนที่จะกินโลกร้อนใจเนี่ยร้อนกายเนี่ยทุกทรมานเนี่ยเท่ากับยาธรรมะที่รู้จิตมนุษย์ทั้งหลายในโลกมันวิ่งไปเถอะไม่มีความสุขหรอกถ้ามนุษย์นั้นไม่วิ่งหาความจริงคือร้อนที่ใจทุกข์ที่ใจจนที่ใจมีที่ใจรวยที่ใจสวยที่ใจชาติโง่ที่ใจนรกสวรรค์ตรงใจพระนางพระเจ้าจึงมาสอนธรรมให้คนทั้งหลายรู้จักจิตตัวเองดับร้อนได้วิพูดและลักพุทธรัตน์ว่านี่พุทธเจ้าชนะมารพุทธเจ้าชนะโรคได้เพราะพุทธเจ้ารู้ว่าโลกทั้งหลายเนี่ยเกิดมามีทุกข์ไม่มีใครแก้ปัญหาได้แม้แต่เทวดาอย่างที่กล่าวเทวดาเขาหลงผิดว่าถ้าทำอะไรให้เป็นมงคลให้เจริญให้ร่ำให้รวยให้มีความสุขใจเนี่ยจะต้องบูชาอะไรดีเทวดาพระพรหมบอกก็ต้องบูชาแม่น้ำคงคาสิบูชาภูเขาสิบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บูชาพระพรหมที่อายุมากกว่าที่บูชาที่เทวดามีฤทธิ์สิอะไรเงี้ยบูชาหัวโปกหัวป่าจนไม่ก็ต้องเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์มาทำเลยคือมงคล38ประการเทวดาเองยังคิดเลยว่าวัตถุเป็นมงคลจนต้องมากราบทูลพุทธเจ้าพระเจ้าบอกว่าธรรมที่เป็นมงคลคือพระพุทธเจ้าสัมมาทิฏฐิปัญญาเห็นชอบสัมมาทิฏฐิคือปัญญาเห็นชอบเห็นว่าบุญมีจริงบาปมีจริงสวรรค์นรกมีจริงนิพพานมีจริง
เป็นสัมมาทิฏฐินี่ถือว่าเดินถูกต้องพุทธเจ้าเป็นมงคลที่สูงสุดแล้วเขาพุทธเจ้าเราโง่ไหมไม่โง่เลย ร้อนใจไหมไม่ร้อนเลย คนไหนปฏิบัติธรรมะใจรู้จิตรู้ใจตัวเองเอาความโกรธออกทุกข์ไหมไม่ทุกข์เลยขอพระสงฆ์พระอรหันต์นะพระอรหันต์เนี่ยร้อนใจไหมพระอรหันต์ไปดูนะเศรษฐีคนหนึ่งไปนั่งดูไอ้คนจนไปนั่งดูก่อนพระองค์นี้ก็เป็นเศรษฐีมาบวชเป็นพระเจ้าแผ่นดินมาบวชมานั่งอยู่โคนไม้